เราจำได้38-39 You remember chapter 38, นั่นสงคราม 39 อามาเกดอน about the battle of พอ Armageddon. หลังจากนั้น40-48 Then chapter 40 to นั่นเป็น 48 เรื่องของคริสตจักร is about the เรื่อง church ของเทมเพิลในอนาคต and the temple in the future. มันเป็นพระวิหารจริงพระวิหารแท้ที่พระเยซูคริสต์จะสร้างขึ้นด้วยพระองค์เอง And the true temple that Christ will construct himself. และเราเองมองหาคริสตจักรนั้นพระวิหารหลังนั้น And we're looking toward that temple. โลกนี้ไม่มีคริสตจักรไม่มีวิหารอันไหนที่ดีพร้อมทุกอย่าง In this world, there's never going to be a perfect church or temple. เรามองหาวิหารที่พระองค์จะสร้าง Rather, we're going to look to the one that Christ is going to build. เมื่อเรามองหาสิ่งดีที่สุด When we look to the best, ที่พระองค์เป็นผู้สร้างเตรียมไว้เพื่อเรา that the Lord is the one who prepares for us. เราเองก็ต้องเตรียมตัวพร้อมที่จะไปอยู่ที่นั่น We have to prepare ourselves to go there. อย่าพลาดสถานที่นั้นเด็ดขาด And we shouldn't miss the เรา destination. จะรู้ได้ไงว่าเราไม่พลาด How do you know you won't miss it? ก็ต้องมาถามตัวเราเองตอนนี้เราอยู่ที่ไหน You have to ask yourself, where are you? หากในเวลานี้เราอยู่ถูกที่ If you're in the right place เราอยู่กับพระเจ้า and you're with ทุก God, คนทุกแห่งที่เราอยู่กับพระเจ้า in every direction you're with และ God, เมื่อพระเจ้าเตรียมวันสะบาโตให้เรา and God prepares a Sabbath day for us, เราก็อยู่กับพระเจ้า and we are with ด้วย God ท่าทีถูกต้อง with the right เรา attitude. เรียนเรียบร้อยแล้วท่าทีถูกต้องเป็นยังไง And we already studied what that means. ท่าทีบริสุทธิ์ It means to be holy. บริสุทธิ์แบบไหนอะ In what way? ทั้งความคิดทั้งคำพูดทั้งการกระทำ And holy in our mind, action, and also our ฉะ thoughts. นั้นไม่ว่าหัวไม่ว่าฮาร์ดไม่ว่ามือ Whether it's our head, our heart, or our 3 hands. H พี่น้องคงยังจำได้อยู่ And if we might remember the 3 H's, 3 ส่วนนี้สำคัญที่สุด these 3 parts are very ใน important. ส่วนนี้คือเก็บข้อมูล The head keeps เรา information. เก็บอะไรไว้ในข้อมูลของเราในหัวของเรา What are you keeping as information in your mind? สิ่งที่อยู่ในนี้เป็นมีแต่ความคิดในแง่ร้ายหรือไม่ In your head, maybe is it just evil things? ความคิดในแง่ลบหรือไม่ Is it negative ไอ things? สิ่งที่มันขังอยู่ในข้อมูลของเราเนี่ยเป็นรากขมขื่นหรือไม่ Or is it the root of bitterness in there? จัดการ Take care of เว it ลาเรายังมีอยู่ because you still have time. ลองดูจิตใจของท่าน And look at your heart. จิตใจของท่านกำลังฆ่าท่านเองหรือไม่ Is your heart killing you or not? ฆ่าแบบไหนอะ In what way? ถ้าจิตใจของเราเต็มไปด้วยสันติสุขที่มาจากพระเจ้า Well, if your heart is filled with peace that comes from นั่น God, คือรางวัลชีวิตมีแต่สันติสุข then the reward in your life is just peace. แต่ถ้าสมมติว่าจิตใจภายในวิตกกังวลเต็มไปด้วยความหวั่นหวาดความกลัวความเกลียดความโกรธความแค้นฝังอยู่เป็นรอยแผลอยู่ในใจของเรา But if your heart is filled with discouragement, hatred, bitterness, and it's like a wound in your heart, ท่านก็ดำเนินชีวิตแบบเจ็บปวด then you live as you suffer. ผลก็จะออกมาในชีวิตของเรา And the result comes out of your life. มันจะออกจากสีหน้าของเรา And it comes from your facial เพราะนั่น expression คือกระจกบานใหญ่ของใจเรา because that mirrors your heart. อยากจะรู้ว่าใจเราเป็นยังไง If you want to know how your heart is, ลองดูใบหน้าของเรา just look at your face. และนั่นคือกระจกที่ทำให้เราเห็นว่าใจของเราแก้ไขได้ That's the mirror that shows that your heart can heal. ถ้าสมมติว่าตื่นเช้ามาขี้ตาเต็มตาเราไปส่องกระจกเรายังเช็ดออกเลย Even if when you wake up and you have crusty things in your eyes, you take it off. ตื่นเช้ามานะขี้ฟันเต็มฟันเราก็ยังไปแปรงฟันล้างออก And you wake up and you have some dirt in your mouth and you go brush your teeth. แล้วส่องกระจกไฟวิญญาณ Look in the spiritual mirror. หากใจของเรานี่มันเต็มไปด้วยสิ่งสกปรกโสมม If your heart is filled with what is filthy, ก็ต้องชำระ you have to cleanse it. เราล้างเองไม่ได้ You can't cleanse it by yourself. แต่ใจเรามันสกปรกอยู่ภายใน If your heart is dirty inside เราเป็นคนรู้ด้วยตัวเราเอง and you yourself are aware, คนอื่นอาจจะไม่รู้ maybe other people don't ว่าเรา know. อาจจะเป็นนักแสดงที่เก่ง Maybe you're a really good actor. แต่เมื่อพระเจ้ารู้ในส่วนที่เราเองกำลังเป็นเก็บเป็นความลับ But when God knows past your acting, ทูลขอที่เลือดของพระเยซูคริสต์ที่ตายบนไม้กางเขนจะชำระเรา ask that the blood of Christ from the cross will cleanse you. นั่นส่วนหัวไปเรียบร้อยแล้ว So that's the head, ส่วนใจไปเรียบร้อย and แล้ว that's the ต่อ heart. ไปเรื่องการกระทำ So your actions. การกระทำนี่มันออกมาเพราะเหตุมันมาจากที่นี่ Your actions come from your heart. ถ้าใจข้างในมันไม่ดี If your heart is not การ good, กระทำก็ไม่ดี your actions are not good. สิ่งที่ออกมาจากปาก What comes from your ล้วน mouth แล้วแต่มาจากข้างใน comes from สิ่ง inside, ที่ออกมาจากการกระทำ and what comes from your ก็มา hands, อยู่ข้างในเหมือนกัน it also comes from อะ within. ไรหมักหมมอยู่ข้างในส่วนใหญ่มันเก็บไม่ได้ And what's keeping you inside, you can't keep it in เหมื there. อนร่างกายเรา Maybe in your body, เรากินเข้าไปทุกส่วนมันก็ย่อยเสร็จแล้วมันต้องขับถ่ายออกมา whatever you eat, you digest, and then it comes out. แล้วถ้าสมมติมันออกข้างล่าง แล้วมันก็อะไรเนี่ยมันเขาเรียกว่าอะไรกินไอ้ที่มันแสลงมันออกข้างล่างยังไม่พอบางทีเนี่ยมันต้องอ้วกออกมาอีกต่างหาก If it's irritating, well then it doesn't come out of one, it'll come out of the other. ให้ความประพฤติที่มันไม่เป็นที่ต้องการของเราออกหลุดออกมาแบบนั้น And that's how the actions that come out of ourselves will come out.
แล้วถึงมานัดมัสการ And then we come to worship. ทำไมสบาโตเนี่ยเรียกร้องเราที่จะต้องสะอาดก่อนเข้าพระวิหาร How come the Sabbath calls us to be purified before we enter? เพราะเหตุว่าเราเข้ามาในพระวิหาร Well, we enter into the เรา temple. เข้ามาในสถานที่ชื่อใหม่คือบริสุทธิ์ We enter into a place that is called holy. ท่านมานั่งส่วนไหนก็ตาม Wherever you sit, มันมีแค่สองส่วน there's two portions. ส่วนที่ท่านนั่งที่เก้าอี้ของท่าน When you sit in your seat in the sanctuary, นั่นเขาเรียกว่า holy place สถานที่บริสุทธิ์ของพระเจ้า it's called the holy place of God. ถ้าสมมติขึ้นไปรับใช้อยู่ข้างบน But if you serve up here, นั่นคือ holy of holiest that's called the holy of holiest. วิสุทธิสถานอภิสุทธิสถานบริสุทธิ์สุด It is the holy of holiest. ท่านรับใช้เต็มที่ When you serve, serve full-heartedly. ท่านเข้ามาที่จะนมัสการพระเจ้าพระเจ้าเข้ามาด้วยใจบริสุทธิ์ And when you come, come with the heart of gladness. ผู้เขียนสดุดีถึงบอกไว้ว่า And that's why the psalmist has said, มือและใจที่บริสุทธิ์พระเจ้าโปรดปราน a ผู้นั้น hand and heart that is rejoicing, the Lord will rejoice in เห็น them. หรือยังที่มันออกมาจากชีวิตของเราแล้ว And so we see it comes from our ถ้า life. ท่านมานั่งร้องเพลงเสร็จเรียบร้อยแล้วหัวคิ้วชนกันอย่าร้อง If you come to sing but your eyebrows are furrowed together, then don't sing. และถ้าสมมติว่าท่านร้องไม่เท่าคีย์คนอื่นก็เบาหน่อย And if you sing and your key is not on match with others, then sing a little เพราะ quieter. เรามาอยู่ด้วยกัน We're together. แล้วเรารู้ว่าชีวิตอยู่ร่วมกันเนี่ยมันกระทบซึ่งกันและกั When น you ได้ live together, you can affect each other ไม่ทางใดก็ทางหนึ่ง in one way or another. นี่แหละชีวิตบริสุทธิ์มันไม่ใช่เป็นเรื่องตัวเราคนเดียวเท่านั้น A holy life doesn't just concern yourself. เราไม่ต้องมาที่นี่เพื่อจะให้คนอื่นมาเป็นกระจกให้กับเรา You don't have to come here so others can be a mirror for you. เรามีกระจกจากคำของพระเจ้าส่องชีวิตก่อนมายินนมัสการพระเจ้าแล้ว You already have the word as a mirror to show you before you come to worship. เมื่อเรามาที่นี่ So when you come here, เป็นพยาน you have to be a witness. ไม่ต้องพูดสักค And you don't have to say anything. ำให้ทั้งชีวิต Show your life. แบบไหนอะ In what way? head heart hand In your head and heart and hands. เป็นกระจกที่สะท้อนถึงพระเยซูคริสต์ผ่านชีวิตของเรา To a mirror that reflects Christ Jesus through our life. นี่เราเรียนมาถึงตอนนี้แล้วพี่น้อง So we're at this point. ถึงบอกนะบทที่40ถึง48แยกกันไม่ออก Chapter 40 to 48 is pretty similar. มันจะอ้างกันไปอิงกันมา And it's going to connect with each และเรา other. ก็เห็นแล้วหัวใจสำคัญมันอยู่ในข้อที่เท่าไหร่นะ And the key part อยู่ในข้อที่4ของบทที่40 is in chapter 40 verse 4. เห็นไหมบุตรแห่งมนุษย์เอ๋ยจงมองดูด้วยตาของเองเถิดจงฟังด้วยหูของเจ้า และจงเอาใจใส่กับสิ่งที่เราสำแดงให้แก่เจ้า เพราะว่าที่นำเจ้ามาที่นี่ ก็เพื่อจะสำแดงให้แก่เจ้า สิ่งทั้งสิ้นที่เจ้าเห็นนั้น จงประกาศแก่พงศ์พันธุ์อิสราเอล Son of man, look with your eyes and hear with your ears, and pay attention to everything I am going to show you, for that is why you have been brought here. Tell the house of Israel everything you see. มาทำไมพระวิหารพระเจ้า Well, why do you come to the temple? มาดู To see. มาทำไมยังพระนิเวศพระเจ้า Why do you come to the house of God? มาฟัง To hear. ท่าทีแบบไหน In what way? ตาเมื่อเราเองมาดูเราก็ต้องเอาใจใส่ When your eyes see, you have to put your heart into it. เมื่อหูฟัง When your ears ก็ hear, เอาใจไปตั้งอยู่ตรงนั้น set your heart there, เราจะไม่ลืมเลย and you won't forget. แต่ถ้าสมมติเราเรียนเมื่อวานนี้ วันนี้เราก็ลืม Or maybe you learned it yesterday and you already forget it today. แล้วมันจะมีผลเจริญฝ่ายจิตวิญญาณหรือไม่ Do you think you're going to develop และ spiritually? ไอ้ที่จดไปนั่นจดอะไรน่ะ And the stuff that you write down in your notebook, what is it for? นั่นคือคำถามน่ะ That's the question I have. ไม่ใช่พี่อำหน้าที่จดจริง It's not that your job is to just take the ๆ notes, เพื่อจะส่งให้ทุกคนได้อ่าน to send to everybody. เมื่อเราจดเรารู้ When you read the note, you know. และเมื่อใครก็ตามที่ได้รับ And whoever receives it, ไม่ใช่ว่าชอบอ่าน it doesn't mean like, oh, I love to read it. นั่นไม่ใช่เป้าหมายเลยกับการมานมัสการพระเจ้า That's not the point for worship. เมื่อเราเข้าใจเป้าหมายการมานมัสการพระ When you เจ้า understand the point and the goal, ทั้งหูทั้งตา your eyes and your ears, ต้องมีใจอยู่ในนั้น you have to put your heart into it. เห็นหรือยังเวลาเราอธิษฐานน่ะ When you pray, พี่น้องสังเกตดูคำอธิษฐานไหม do you ever look and investigate the หาก prayer? เราเข้าใจจริงๆว่าเราพูดอะไร If you understand what you're talking about, เราถึงจะเข้าใจที่เราเองพูดในคำอธิษฐาน then you understand the words from the prayer. ขอพระเจ้าให้ข้าพระองค์มีหูฝ่ายวิญญาณ Lord, may you give me the spiritual มี ears ตาฝ่ายวิญญาณ and the spiritual สองอย่าง eyes. สำคัญนะ These two are very นั่น important คือสิ่งที่รับจากคำของพระเจ้า because these are the ways you receive the word of และหลัง God. จากนั้นน่ะใจที่เต็มล้นด้วยพระวิญญาณ And your heart, which is overflowed with the Holy จึ Spirit, งจะนำเราออกจากสถานที่นี้ will lead you out from this place ด้วยพยานจากตาที่เห็น
to be a witness from what you have seen ด้วยการพิสูจน์จากสิ่งที่ได้ยิน and from what you have heard แล้วก็ออกไปเป็นพยานให้คนอื่น and to go out to be a witness for เห็นห others. รือยังในเวลาเดียวกันนะชายคนนั้นก็บอกกับเอเสเคียลว่า And at the same time, the man said to Ezekiel, นั่นคือทูตสวรรค์กำลังบอกเอเสเคียล which is the angel, ออกไปประกาศ go out and say ออกไปประกาศ and speak. ก็เหมือนกันนะบอกกับเราเหมือนกัน And the same for us. บอกกับเราเนี่ยทูตสวรรค์กำลังบอกเรา The angel is telling กระ us, ซิบที่หูอยู่ตลอดเวลา whispering in your ใน ear, ขณะที่เรานั่งนมัสการพระเจ้า as you're sitting in this อ worship ย่าให้ place. เสียงคนที่ร่วมนมัสการพระเจ้ากระซิบในหูเรา ดังกว่าทูตสวรรค์ของพระเจ้าที่สั่งเรา Do not let other people in the congregation whisper louder in your ear than the angel that is ordering you. มานมัสการพระเจ้ามาได้ยินเสียงพระเจ้าไม่ใช่เสียงคน When you come to worship the Lord, you come to listen to God's voice, not people. เพราะฉะนั้นเราเองฟังพระเจ้าเนี่ยมันเขาเรียกว่าอะไรมันปลูกรากลึกของเมล็ดของความเชื่อ And when you listen to God, the seed of faith is planted deeply. ปลูกคำของคน The seed of people, เรากำลังปลูกความขมขื่นลงไปในชีวิต well, that's a seed of bitterness. กี่ครั้งเรามาโบสถ์เรามาปลูกเม็ดความขมขื่น How many times have you planted the seed of bitterness in a church? วันนี้เราเข้าใจแล้ว But today we understand, เรารู้แล้วว่าเรามาทำอะไรที่นี่ and we know what we're doing here. วันนี้เราลองดูบทเรียนของเราที่ให้พี่น้องไปส่งให้พี่น้องไป So for the lesson that we sent out to you already, ก่อนจะเป็นบทเรียนที่พี่น้องสามารถติดตามได้อยู่ตลอดเวลา is a lesson that you can, follow along with, แล้วก็จะเป็นบทเรียนต่อเนื่อง and it's going to be continuous. เนื่องจากว่าเราเองพักซะเป็นส่วนใหญ่ The reason why we, took a little bit break, a big break a really big break, เพราะฉะนั้นเนี่ย winter break, winter a break little winter break, เบรกยาวหน่อยนะ a long break. เวลาเรากลับมาแล้วอ่านบทเรียนของเรา And when we come back to read the มัน lesson, อาจจะไม่ต่อเนื่องอ่ะ maybe it's not connected, แต่ให้เราเข้าใจบทที่ 40 ถึง 48 but chapter 40 to โฟ 48 กัสที่พระสง่าราศีของวิหารที่พระเจ้ากำลังจะสร้างขึ้น focuses on the glory in the temple. เราเข้าใจการตีความ4ประการในเอเสเคียลที่เอเสเคียลเองเปิดเผยให้เราเห็น And we understand these 4 parts that Ezekiel is revealing to พี่น้อง us. กลับไปทบทวนเอง And you can go review it on your own. พอหลังจากนั้นเราก็เห็นแผนผังของพระวิหาร And then we see the plan of the new temple. และแผนผังนั้นก็ชัดเจน And it's very clear ไม่ plan. ว่าจะภาพ3 มิติ 4 มิติอาจารย์แจงส่งให้ไปหมดละ And I already sent you a lot of images and pointing to the plan พยา already. ยามแปลเพื่อท่านเองจะได้เห็นภาพ And I tried to translate it for you to understand the image. และพอหลังจากนั้นท่านเองไปเปิดไปพลิกไปดู And then you can go and look at the เรา details. จะเห็นแผนผังมันไม่ใช่เป็นแผนผังที่เราเองเข้าใจยาก The plan isn't something that is hard for you to แต่ understand. เมื่อเราไปอ่านเองมันเข้าใจยาก But when you read it by yourself, it's hard มันจะเป็นทั้งอุปกรณ์ที่ใช้ตั้งแต่ในสมัยพระพลาเทมเบเรเกอร์ because it's the materials that are used ever since the age of the หลัง tabernacle. จากพระพลาก็เป็นวิหารหลังแรกที่โซโลมอนสร้าง After the tabernacle is the first temple that Solomon ส built. ตรัคเจอร์เหมือนกัน It's the same structure. รูปแบบเดียวกัน And it's the same image. แบ่งเป็น2 ตอนเหมือนกัน And there's 2 divisions. ส่วนของบริสุทธิ์ The holy ส่วนของ Holy of Holiest and then the holy of holiest. เหมือนกันพอมาถึงวิหารของโซโลมอนพังไปเรียบร้อยแล้ว And then Solomon's temple is เอ destroyed. สราเนฮามีได้ไปซ่อมใหม่สร้างขึ้นมาใหม่ Ezra and Nehemiah go reconstructed. ยังคงสร้างเหมือนเดิม Same structure. 2 ท่อนเหมือนเดิม 2 divisions. จนถึงสมัยนี้ And until our age, วิหารของเราก็ยังเหมือนเดิม our church is the same. เราเห็น2 ภาคเหมือนกัน We see these 2 divisions. คนข้างบนเนี่ยมองมาข้างล่าง The people on the top look to the people down. คนข้างล่างมองขึ้นข้างบน And people down here look to people up เห there. มือนกับในสมัยพระคัมภีร์เดิม Same as the Old Testament. พระเจ้ามองที่เรา God looks at เรามอง us. ที่พระเจ้า We look at God. เพราะฉะนั้นเรารู้แล้วว่าเป้าหมายของการมาที่นี่มาเพื่ออะไร And so we know our intention for coming here. โครงสร้างมันก็บอกเราเรียบร้อยแล้ว And this plan already tells วัน us. นี้จะเป็นเรื่องของตรรกวิทยาของวิหารหลังใหม่ So today we're going to look at the logistics of the new temple. มันเป็นส่วนของพระเจ้า It's about the Lord's มันเป็นส่วน portion. ของคนที่ชื่อว่าเจ้านายเรายังไม่รู้คนนั้นคือใคร And it's about the prince's portion. We don't know who that is เพราะฉะนั้น yet. เดี๋ยวเราค่อยไปศึกษาแต่วันนี้เนี่ยนะอันนี้เราจะไม่เน้นพี่น้องไปอ่านเราเองแล้วอาจารย์แจงจะเพิ่มเติมให้มากกว่าที่เราเองจะอ่านที่นี่ So we're not going to emphasize the lesson written here very much, more so on the board, so you can go and follow up on your own. แต่เมื่อเราเองศึกษาหนังสือเป็นเล่มเราเองก็ต้องตามเป็นเล่มที่มันเป็นเขาเรียกว่าexpository
คือการอธิบายแบบชัดเจนเราก็ต้องตามเข้าไป So because we're following this lesson as an expository, we have to follow chapter by chapter, line by line. แต่ว่าทั้งหมดเนี่ยนะคือส่วนสำคัญ But everything is important, อย่าทิ้ง so don't แต่ just throw it ส่วน away. ที่บวกให้บนกระดาษ But the additional material on the จ board, ริงๆแล้วเอเสเคียลเป็นหนังสือเล่มแรกที่อาจารย์แจงเพิ่มบนกระดานให้ well, you know, Ezekiel is the first book that I really added more information on the board for ห you. นังสือเล่มอื่นๆมีแค่บทเรียนตามบทเรียน Every other lessons and chapters, there have just been this lesson here. เพียงแต่อธิบายให้เข้าใจได้ชัดขึ้น And I just explain it for you. แต่เอเสเคียลเป็นหนังสือที่น่าสนใจเพราะมันยากเป็นพิเศษ But Ezekiel is very interesting because it's harder to และ understand. จำเป็นที่จะต้องหยิบบางส่วนขึ้นมาอธิบายเพิ่มเติมบน And ก so ระ it's ดาษ necessary to explain further on the board เหตุว่ามันเกี่ยวเนื่องกับวิวรณ์ because it coincides with บาง Revelation ส่วนเกี่ยวเนื่องกับดาเนียล and some point to บางส่วน Daniel, โยเอล some to Joel, บางส่วนเซคารายะ and some to อิ Zechariah สยาห์บวกเข้ามาด้วย and เพ Isaiah. ราะฉะนั้นน่ะมันข้ามยุคข้ามสมัย And so it passes through generations. เราก็เลยต้องอธิบายให้มันชัดลงไป So we had to put further emphasis. เอาละค่ะวันนี้อาจารย์แจงจะเน้นบนกระดาน So we're going to look on the board. บนกระดานจะเป็นเรื่องเฉพาะในเรื่องของเขาเรียกว่าอะไรนะ river of life And so the board today is going to focus about the river of แม่ life, น้ำแห่งชีวิต the river of life, แม่น้ำแห่งชีวิตที่อยู่ในเอเสเคียล the river of life in โอ้ Ezekiel. โหพี่น้องวันนี้ต้องติดตามดีๆมันเป็นเรื่องที่เข้าทุ่งทันยุคทันสมัยก่อนที่เราจะเริ่มร่วมใจกันที่ฐาน But before we start, let us pray. ข้าแต่พระบิดาเจ้า Heavenly ขอบ Father, คุณพระองค์วันนี้ข้าพระองค์กลับมาหาพระคำพระองค์อีกครั้งหนึ่ง we give thanks today. We have come back to your ขอบ word. คุณพระองค์สำหรับเอเสเคียล We give thanks for Ezekiel, ที่อดทนทุกอย่างเพื่อจะรับนิมิตที่ยากจากพระองค์ who endured many things to receive the vision from you และแบ่งปันความยากนั้นให้ข้าพระองค์ทั้งหลายได้เห็นอัศจรรย์ and to share his hardships so we can see the พ miracle. ระบิดาเจ้า Lord, ประทานใจอดทนแก่ข้าพระองค์ทั้งหลายทุกคนด้วย may you give us a heart of endurance as well, ที่ข้าพระองค์ทั้งหลายจะเรียนคำของพระองค์อย่างใจจดใจจ่อ so we may learn about your word faithfully. เมื่อข้าพระองค์อ่านขอตาข้าพระองค์ทั้งหลายจับทุกถ้อยค When we read, may our eyes catch every word. ำและเมื่อข้าพระองค์ทั้งหลายได้ยิน When we hear, ให้หูฝ่ายวิญญาณเปิดกว้าง may our spiritual ears open, เพื่อใจของข้าพระองค์ทั้งหลายจะเป็นแหล่งเก็บข้อมูลความจริงจากพระคำของพระองค์ so our heart will be a site of information to keep in your word. และจะไม่ลืมจดจำไว้จนกระทั่งข้าพระองค์ทั้งหลายสามารถนำไปใช้ในชีวิตได้ And may we never forget, may we keep it written in our hearts so we can use it in our lives. ฝากเดชของพระวิญญาณบริสุทธิ์จะทำงานช่วยข้าพระองค์ทั้งหลายให้เกิดความเข้าใจ May the power of the Holy Spirit help us to gain understanding ทั้งผู้เรียนทั้งผู้สอน for both the students and the teacher. ในพระนามพระเยซูคริสต์เจ้า In Jesus' name we pray. อาเมนโอเคครับพี่น้องเราดูด้วยกันวันนี้บทที่ 47 So let's look at chapter ข้อ 47, ที่1ถึงข้อที่ chapter 1, verse 1 to 5 5. อ้าวละแค่5ข้อแค่นั้น Just 5 verses. พี่น้องดูดี Chotzi, ๆแต่ละคำพี่น้องดูดี every word. ๆเอาละดูพร้อมกัน Let's look together. และท่านก็นำข้าพเจ้ากลับมาที่ประตูพระวิหารและดูเถิดมีน้ำไหลออกมาจากใต้ธรณีประตูพระวิหารตรงไปทางทิศตะวันออกเพราะพระวิหารหันหน้าไปทางทิศตะวันออก และน้ำไหลลงมาจากข้างล่างปลายใต้ของธรณีประตูพระวิหารทิศใต้ของแท่นบูชาพี่น้องยังจำได้ไอ้ภาพที่ส่งให้พี่น้อง So do you remember the image that we sent out? ไหลออกมาจากประตูทิศตะวันออกเห็นไหมเวลาภาพนั่นนะมันจะอยู่ข้างล่างสุดทิศตะวันออก The river flows out from the east gate underneath. และถ้าสมมติพี่น้องกลับไปดูภาพพระวิหารที่อาจารย์แจงใส่สีฟ้าน้ำไหลออกมาจากด้านนั้นที่ออกมาจากประตูข้างล่างด้านทิศตะวันออกนั่นแม่น้ำสายนั้น So when the little blue that I drew under the east gate, that is referring to this river. เห็นไหมมันเป็นความงดงามบอกไม่ถูก So there is this glory, beauty มัน to ได้ it. เห็นภาพด้วย And we see the image. แล้วมาอ่านถึงตรงนี้ And when we read about it, ภาพที่ประกอบเข้าด้วยกัน the image that comes together, ที่แม้เราจะอ่านคนเดียวบทที่40ถึง48รวดเลย whether you read chapter 40 to 48 โดย on ที่ one, ไม่เห็นโครงสร้างสตรัคเจอร์ทั้งหมด without seeing the structure of it, เราก็จะอ่านข้อ4บทที่47ข้อ1นี่แบบธรรมดามาก then you just read chapter 47 verse 1 แต่ normally. พอเราเห็นแล้วเราถึงจะรู้ว่า But if you see it, โอ้นี่มันไหลออกมาจากใต้ธรณีประตูพระวิหาร you understand that it comes underneath, out of the south side of the temple. ไม่ใช่ไหลจากไอ้ตรงกลางมาแบบไอ้
เหมือนกับแม่น้ำทั่วไป It's not like a regular river or body of raw water that comes out like ใต้ that, ธรณีข้างล่าง but อี it กที comes หนึ่ง like underneath. เห็นหรือยังแล้วออกไปทางทิศตะวันออก And so it comes out to the ทำ east. ไมทิศตะวันออก How come the ทิศ east? ตะวันออกนั่นคือวิหารหันหน้าไปทางนั้น Because the temple faces east. นั่นแหละคือสิ่งที่ดาเนียลเองเมื่อเขาเองนมัสการพระเจ้าตอนที่อยู่ที่บาบิโลน And when Daniel was in Babylon worshiping God, แม้จะอยู่ในแดนทาส even if he was in captivity, แม้วิหารจะไม่มีที่นั่น even if there was no แต่เขา temple, มองหาทิศตะวันออก he looked for the east. เมื่อเขาเองถูกข่มเหงถูก persecution When he was persecuted, เขาก็หันหน้าไปทางทิศตะวันออก he turned to the นั่นคือ east. สัญลักษณ์ And that's สัญ symbolic ลักษณ์คืออะไร of what? วิหารของพระเจ้าหันหน้าไปทางทิศตะวันออก That the temple turns east. นั่นคือทางทิศที่ตะวันขึ้น It is where the sun rises. นั่นก็เชื่อมั่นว่าพระเจ้าเองนั่นนะอยู่ไม่ใช่อยู่ที่ตะวันออกนะ And this is a firm belief, not that God is only in the แต่เป็น east, สัญลักษณ์ของการสถิตอยู่ด้วยการอยู่ด้วยของพระเจ้า but it's symbolic of God's presence with them การฉายแสงของพระเจ้าพระสิริของพระเจ้า and the glory and light of God เห็นไหม shining. ไหลออกไปใต้ธรณีทางทิศใต้ข้างแท่นบูชา So it comes out from under the threshold of the temple. พี่น้องจำแท่นบูชาตูดอยู่ตรงกลาง Do you remember that there's an altar in the middle? มันมาทางทิศใต้ Comes under. เพราะฉะนั้นน่ะเมื่ออยู่ทางทิศใต้แล้วก็ลอดออกมาทางไหนนะ ใต้ธรณีประตูทิศใต้ไอ้แท่นบูชา So when it comes under from the south side of the temple, under the threshold, มันมีทิศเหนือกับทิศใต้ there's north and ฉะ south. นั้นมันมีสองทิศ There's two directions. แต่ไอ้น้ำสายนี้ไหลมาทางทิศใต้ But the water comes from the south. แล้วดูต่อข้อที่สอง Let's look verse 2. และท่านก็นำข้าพเจ้าออกมาทางประตูเหนือและนำข้าพเจ้าออกไปภายนอกถึงประตูชั้นนอก ซึ่งหันหน้าไปทางทิศตะวันออกและน้ำนั้นก็ออกมาจากทางด้านใต้เห็นแล้วยังพอหลังจากนั้นถึงน้ำไหลออกจากไอ้ทางด้านใต้ And so that's how the water is flowing from the south side. แล้วก็ในนั้นน่ะยังไม่เห็นว่าน้ำไหลออกไปที่ไหน But in there, you can't really see where it's flowing out แต่ of. เมื่อนำข้าพเจ้าออกอ้อมไปทางทิศเหนือออกมาทางทิศใต้ถึงรู้ว่าอ๋อน้ำมันไหลออกมาทางใต้นี่เอง But when Ezekiel was brought out through the north to the outer gate, then he saw, oh, it's coming out from the south. เอาละเห็นภาพตาม So we see. เอาข้อ3 Verse 3. ชายผู้นั้นได้เดินไปทิศ As the ตะวัน man ออก went มี eastward เชือก with วั a ดอยู่ใน measuring มือ line in his ท่าน hand, วัด he ได้ measured off 1,000 ศอก cubits, แล้วนำข้าพเจ้า and then he ลุย went น้ำไป through และ water that was น้ำ ankle ลึก deep. เพียงตาตุ่มแล้วท่านก็ได้ He วัด measured อีก off another 1,000 cubits, and led me อีก through พัน water that was หนึ่ง knee พัน deep. แล้วนำ He ข้าพเจ้า measured off ลุย another น้ำไป 1,000, และ and led me น้ำ through ลึก water ถึ that ง was เข่า up to the แล้วท่าน waist. ก็วัดได้อีก1,000แล้วนำข้าพเจ้าลุยน้ำไป น้ำนั่นก็ลึกถึงเอวอ้าวเราเห็นแล้วพี่น้องเห็นหรือยัง So do you see? เอเสเคียนเดินในน้ำน่ะ Ezekiel's walking in water. ตอนที่นำออกมาเนี่ยไม่ได้ออกนอกน้ำน่ะ He's not coming out of the water. พอหลังจากนี้เขาเดินในน้ำลองดูสิมันเริ่มจากที่ไหน He's starting walking in the water. เริ่มจากที่มันตื้นแค่ไหนน่ะ ที่ตะตุ่ม Initially, it's just knee deep. หลังจากตะตุ่มเดินไปอีกหน่อยนึง And then a little more. ขึ้นมาที่ไหนคือเขา And then, first it's ankle deep, then it's knee deep. พอหลังจากขึ้นมาที่เขาไปไหนอีกน่ะ And where else? ขึ้นมาที่เอว And waist deep. หลังจากนั้นเนี่ยลองดูต่อข้อ5 Verse 5. และท่านก็วัดได้อีก 1,000 และกลายเป็นแม่น้ำที่ข้าพเจ้าลุยข้ามไม่ได้ เพราะน้ำนั้นมันขึ้นแล้วก็ลึกพอที่จะว่ายได้ เป็นแม่น้ำที่ลุยข้ามไม่ได้คือข้อ5เอาแค่นั้นเอง มันลึกจนกระทั่งว่าไปต่อไม่ได้แล้ว It was so deep that he couldn't pass through it. จะไปต่อเมื่อว่าย You could only swim. เพราะฉะนั้นเอเสเคียนบอกว่ายังไง ยิ่งเดิน ยิ่งลึก So Ezekiel's saying the more you walk, the more deeper it is. ลองดูสิระยะทางเท่าไหร่เนี่ยที่มันลึกเนี่ยนะ So how long is this? ตั้งแต่ไอ้แองเกิล From ankle ขึ้นมาที่เข่า to knee ขึ้นมาที่เอว to waist ขึ้นมาจนมิดหัวเลย to until above ทั้ง head. หมด 1.5 กิโลเมตร 1.5 ไอ้ kilometers. โยมันไกลเท่าไหร่เนี่ย How far is 1.5 จาก that? ไหนคือไปถึงไหนเนี่ย1.5 กิโล From where to หนึ่งไมล์เท่าไหร่ 1.5 กิโลไมล์ตรงๆเลยใช่ไหม about a mile? นั่นแหละ เห็นไหมเห็นความลึกมันหรือยัง So ห you นึ่ง see ไมล์นี่นะจากตาตุ่มลงไปถึงเท่าไหร่นั่นน่ะถึงท่วมหัว A mile from the ankle to like above the head. แล้วทำไมถึงรู้ล่ะว่ามันขึ้น
ไปที่เอวขึ้นไปที่เข่าขึ้นไปที่หัว And how can we know it's from ankle to knee to ก็ต่อ waist เมื่ to อเดิน head? ในนั้นใช่ไหม Well, when you walk in it. ถ้าไม่เดินในนั้นไม่มีทางรู้นะ If you don't walk in it, you don't have any แสดงว่าเอ experience. เสเคียนพระวิญญาณบริสุทธิ์ของพระเจ้านำให้ไปเดินในน้ So the Holy Spirit led Ezekiel to walk in the water. ำทุกอย่างเป็นบทเรียนพี่น้อง Everything's a lesson. ทุกเรื่องมันเกี่ยวกับชีวิตเราทั้งนั้น Everything has to do with our ไม่ life. ใช่ชีวิตของเอเสเคียน It's not just Ezekiel's นี่ life. มันเป็นบทเรียนฝ่ายจิตวิญญาณ It's a spiritual ทั้ง lesson. หมดอยู่บนกระดาน And it's on the เดี๋ยวเราจะไป board. ดูด้วยกัน So let's look together. อย่าลืมว่าระยะเวลา 1.5 กิโลเมตร 1.5 kilometers. นั่นคือความยาวขนาดนั้น And this is the length. แสดงว่าเวลาเอเสเคียนเดินไปเนี่ยเวลาเดินในสระว่ายน้ำใหญ่สุดเท่าไหร่ I believe 25 เมตรเท่าไหร่0.5 ร้อยเมตรวิ่งร้อยเท่าไหร่เนี่ยที่ไปรอบหนึ่งกลับมาเนี่ย 50 meter. Uh-huh. Go further back. อันนั้นเห็นหรือยังอันนั้น50เท่าไหร่นะ Meters. เมตรใช่ไหม 25เนี่ย 100 เมตร 25. 25คือไปขาเดียว Mm-hmm. มันประมาณ 25 จะเรียกว่าอะไรอ่ะ25 เมตร1 กิโล 1กิโลมัน1ส่วน40 1ส่วน40กิโลก็ประมาณ 0.025 กี่รอบ 0.025. กี่รอบล่ะ กี่รอบ เท่านั้น ไปมานะกี่รอบ And they asked Michael Phelps. ไปถามไมเคิลเฟลป์กี่รอบ ประมาณนั้น เดี๋ยวนะพวกเราจะพิสูจน์ให้เห็นว่าเอเซเคียนอดทนขนาดไหนน่าสงสารมากชีวิตเอเซเคียน He would drown. อือฮึพระเจ้าให้ทำอะไรก็ทำหมดอ่ะ เห็นไหมให้เดินในน้ำเดินก็เดินนะให้โกนหัว 6,000 เที่ยว พอแล้ว Wow. 6,000 เที่ยวพี่น้อง ไอ้ 6,000. ที่ไมเคิลเฟลป์ไอ้ไปว่ายน้ำเนี่ยนะไมเคิลเฟลป์ไม่มีทางนะเก่งเท่าเอเซเคียนจริงไหม You have to compare 6,000 laps. Michael Phelps can compare to Ezekiel. พูดว่าใจหายใจคว่ำนั่นน่ะเดินลง Yeah. มีแต่ลึกลงอ่ะ That'd be serious. You would keep on walking, it gets deeper. เอาแล้วนะวันนี้เรามาดูบทเรียนด้วยกัน Okay, so let's look at the lesson. วันนี้บทเรียนบทที่ 47เราจะอยู่บทที่ 47สักประมาณ2 อาทิตย์แล้วกันนะ So we're going to spend about 2 weeks on chapter วันนี้ 47. เราได้แค่5 ข้อ Got 5 แต่ things ใน here. 5 ข้อนี้เป็นเรื่องฝ่ายจิตวิญญาณล้วนๆเลย And it has to do with the spirit. เอาล่ะบทที่ 47 ได้ชื่อว่าเป็นบทที่เกี่ยวกับ River of Life So chapter 47 has to do with the river of life. นี่คือแม่น้ำแห่งชีวิต River of life. เมื่อเป็นแม่น้ำแห่งชีวิตก็แสดงว่าแม่น้ำนี้คือแม่น้ำที่มาจากพระวิหารของพระเจ้า So if it's a river of life, it's a river that is from the temple. เพราะฉะนั้นทำไมได้ชื่อว่ามีชีวิตอ่ะ Why does it have life? เพราะว่าอยู่ถูกที่ It's in the right place. อยู่ที่ไหนอ่ะอยู่ที่พระวิหารของพระเจ้า It's in the temple. เพราะฉะนั้นวิหารหลังนี้จะมีน้ำนี้จะนำมาสู่ชีวิต ก็ต่อเมื่อเรารู้ว่าเราอยู่ที่ไหน So the river brings life when you know where you are. พี่น้องถ้าสมมติพี่น้องอยู่ผิดที่ If you're in the wrong place, หรือแม้กระทั่งอยู่ถูกที่ or maybe you're in the right แต่ไม่ place, มีชีวิต but you have no life, มันไม่มีประโยชน์ there's no point. ก็แสดงว่ายังไงไปยืนอยู่ที่แม่น้ำนั้นแล้ว You're sitting in the water, เห็นแม่น้ำเรียบร้อยแล้ว you see the water, แม้กระทั่งว่าจะเอาลงเขาเอาแค่แองเกิลเอาแค่อะไรนะข้อตาตุ่มเราไปยืนในน้ำเรายังไม่ยืนเลย and if you're gonna walk in and just have an ankle deep in the water, you don't want to do that. เมื่อมายังพระนิเวศของพระเจ้า But when you come to the temple เรามาพบน้ำแห่งชีวิต and you encounter the river and water of เรามา life, อยู่ในน้ำแห่งชีวิต when you're in the water of life, อย่ายืนในที่แห้ง don't stand in the dry land. ลงไปเหยียบในน้ Step into the water. ำนั่นหมายความว่าอะไร What does that mean? นั่นอยู่ในคำของพระเจ้า You're stepping into the อยู่ใน word, ทางของพระเจ้า stepping in the path, อยู่ในวิธีที่พระเจ้าจะนำเราเดินก้าวไป stepping เรื่อย in the way that God will lead you. ๆทำไมคริสเตียนหลายคนไม่เจริญฝ่ายจิตวิญญาณ How come a lot of Christians don't develop ก็ spiritually? เพราะเห็นว่าเขามาโบสถ์แต่เขาไม่อยู่ในน้ำ It's because they come to church but they're not in water. เขามานมัสการพระเจ้าแต่ไม่ลงไปที่คำของพระเจ้า They come to worship God but they don't enter into the word of God. เขามาที่พระวิหารพระเจ้าแต่ไม่ปรารถนาจะรับใช้พระเจ้า They come to the temple of God but they don't want to serve God. นี่คือจุดได้รับใช้พระเจ้า This is the site of worship. ตอนไหนตอนมีชีวิต When you're living, จะมีชีวิตได้ไง how do you have life? ก็ต่อเมื่อรับชีวิตจากพระเจ้า When you receive life from เรา God. รู้แล้วว่าคำของพระเจ้าเต็มไปด้วยน้ำแห่งดำรงชีวิต We know the word is full with the water of life. แล้วเรามาดู resource แหล่งข้อมูลของมัน Let's look at the source of it.
เอาล่ะเราอ่านเรียบร้อยแล้วข้อที่1ถึงข้อที่ So we read verse 1 to 2จากประวัติศาสตร์ของอิสราเอล 2 from the history of Israel. ที่วิหารหลังที่3นี้ This third temple เป็นวิหารหลังที่พระเยซูคริสต์จะเป็นผู้สร้างขึ้น is the temple that Jesus will construct ย่าสร้างขึ้นในยุคพันปี in the millennium. ทุกยุคพันปีเป็นยุคแห่ง peaceful So the millennium is a time of peace. เมื่อว่าพระวิหารถูกสร้างขึ้น So the temple, when it's built, วิหารหลังเก่าต่างกันกับวิหารหลังนี้ก็ตรงนี้ the old temples are different from this one in this way. วิหาร2หลังแรกที่ถูกทำลาย The first 2 temples that were destroyed ไม่มีแม่น้ำสายนี้ did not have this river. แต่แม่น้ำสายนี้อยู่ที่วิหารหลังที่3 But this river lies in the third temple. ที่เราจะเห็นเมื่อเราเองมาปกครองร่วมกับพระเยซูคริสต์ And we will see it when we reign alongside Christ. วิหารหลังนี้บอกแล้วไม่เคยปรากฏมาก่อน This temple never existed before. ก็แสดงว่ายังไงอ่ะ So what does that mean? นี่คือความพิเศษ This is special. ทำไมเรารู้อ่ะ How come we know that? ก็เราเรียนเอเซเคียลไง Well, we're learning ถ้าเรา Ezekiel. ไม่เรียนเอเซเคียลเราไม่รู้นะ If we didn't learn Ezekiel, we wouldn't อา know. จารย์เจนก็เพิ่งเข้าใจตรงนี้แหละ And I just understood this. ทำไมถึงจะต้องมีแม่น้ำสายนี้ไหลออกจากพระวิหาร Why does the river have to flow out of the church? ในยอห์นบอกว่ายังไง In John, พระเยซูคริสต์ทรงเป็นน้ำทำรงชีวิต it says that Jesus is the water of life. ก็เนี่ยมันถึงอยู่ที่วิหารหลังที่3 So that's why the water flows from the วิหาร temple. 2หลังแรกพระเยซูคริสต์ยังไม่เสด็จลงมาเกิดในโลกนี้ The first 2 temples, Christ was not yet born in the world. ทุกอย่างอยู่ที่ไหนอยู่ที่รอ Everything was just in the law. ทุกอย่างจบอยู่ที่กฎเกณฑ์ของพระเจ้า Everything ended with the law of God. เพราะฉะนั้นพระเจ้าแต่งตั้งคนของพระเจ้าขึ้นมา2 กรม So God, He brought 2 people ที่จะดูแลรอของพระเจ้า to take care of the law. กลุ่มแรกคือเผ่าเครือของพวกพรีส The first was a group of priests. นั่นคือกลุ่มปุโรหิต This is the priests. กลุ่มที่2คือกลุ่มเลวี The second group is the Levites. Levi. The นั่น Levites. คือกลุ่มผู้รับใช้พระเจ้าในพระวิหารของพระเจ้า So these are the servants of God in the temple โดยมีรอของพระเจ้า through the law of God. เป็นที่รวบรวมของทุกคนเข้าด้วยกัน So it is the way that they work together. แต่หลังนี้ไม่ต้อง For this one, you don't need that. เราไม่ต้องการพวกนี้อีกเลยไปแล้ว We don't need the law anymore เพราะว่าเรามีน้ำทำรงชีวิตอยู่ที่นั่น because we have the water of life. ไอ้การที่เป็นกฎทั้งหมดไม่ต้องการอีก All the laws are no longer needed เพราะว่าเราเองกำลังมีประการแห่งพระคุณของพระเจ้า because we are experiencing the grace of God เราจะพบน้ำทำรงชีวิตอยู่ตรงนั้นกับเรา and we will find the water of life with us there. เอาล่ะลองดูสิพระวิหารหลังใหม่นี้ So for the new temple, จะเป็นจะเป็นน้ำพุแห่งพระพรเพื่อคนอิสราเอล it will be the fount of blessings for the Israelites. เห็นไหม you first Jews ทุก first, อย่างอะ you first everything's for the Jews, พอหลังจากนั้นก็ออกไปสู่ต่างชาติ and then it goes out to the พระ Gentiles. เจ้าเรียกอิสราเอล When God calls พ Israel, ระเจ้าเรียก you first He calls the Jews พอ first, หลังจากนั้นอิสราเอลไม่ต้องการพระเจ้า but Israel doesn't need God, พระเจ้าก็ข้ามไปหาพวกเจนไทย and then God goes to the พอหลัง Gentiles. จากนั้นเรากลับมาดูในสมัยคริสตจักร And we look at the time of the church. ในสมัยคริสตจักรเริ่มที่เยรูซาเล็ม The age of the church starts in ข Jerusalem, ยายไปทุกแคว้นสมาเรีย then it expands to แคว้น Samaria, ยูเดีย expands to และ Judea, จนถึงที่สุดปลายแผ่นดินโลก and it expands to the ends of the earth. you first Jews first, พอหลังจากนั้นก็เป็นต่างชาติ and then Gentiles, other nations. พระเจ้าก็กำหนดไว้สำหรับชีวิตของซอลหรือว่าเปาโล And God determined the life of Saul or ที่จะ Paul นำข่าวดีไปยังคนต่างชาติ to bring the good news to the มัน nations. ยังไม่มีพรมแดนแล้ว There is no longer any division. ยิ่งเราเห็นพระวิหารหลังใหม่ The more we see the new temple, พระองค์ก็บอกว่ายังไง you first God says Jews first. พอหลังจากนั้นพระพรของพระองค์ก็เป็นน้ำพุ And ฟ้า then ไปยังคนอื่ The น blessing of God will be like a fount to others. ๆลองดูแม่น้ำนี้มาจากพระเจ้า The river came from God, มาจากพระเยซูคริสต์เจ้า came from Jesus Christ. เพราะฉะนั้นเมื่อมาจากพระเจ้า So when it comes from God, ระวังดีๆนะ be careful. นี่คือชีวิตของเราในโลกนี้ This is our life in the world. ถ้าสมมุติว่าชีวิตของเราที่เต็มไปด้วยน้ำดำรงชีวิตในชีวิตของเรา If our life is filled with the water of life, และน้ำนั้นมาจากพระเจ้า and that water comes from God, ก็คืออะไรเราเอาคำพระเจ้า that means you hold fast to the เรา word of ฟัง God. คำพระเจ้า You listen to the word of God. เราดำเนินชีวิตตามคำพระเจ้า You live according to the word of God. เฮลิยาถ้าเราตามพระเจ้าจริง If you really follow ๆ God, พระพรของพระเจ้าอยู่ในชีวิตของ then the เรา blessing is in your life. เราฟังดีๆในเวลานี้กำลังมีสิ่งที่กำลังพูดเพื่อแฝงให้เข้าใจ But listen carefully because there are things for us to understand. คนที่เจริญเติบโตฝ่ายจิตวิญญาณ For those who are spiritually developed, เขาหิวพระเจ้าเท่านั้น they hunger for God alone. น้ำนี้
จะไม่ไหลผ่านกษัตริย์หรือผ่านบ้านของกษัตริย์ผ่านวังของกษัตริย์เด็ดขาด This river will never flow through the king's place และน้ำนี้จะไม่ไหลผ่าน government เด็ดขาด or through the government น้ำนี้จะไม่ไหลผ่าน market place or through the marketplace. ไม่ว่าตลาดในเรื่องของเศรษฐกิจ Whether it's economics ไม่ว่าการบริหารของรัฐบาล or whether it's the ways of the government หรือว่าไม่ว่าจะเป็นกษัตริย์ปกครองประเทศ or whether it's the king's place. ไม่มีน้ำให้เรา There's no river, no water. นี่คือไม่ใช่ผู้ที่จะให้น้ำทำรงชีวิตเราได้ These aren't the people who are going to give you the river. ลองดูสิเนี่ยทุกวันนี้เราพึ่งใคร Who do you rely on these ประ days? เทศไทยบอกว่ายังไงเราขาดกษัตริย์ไม่ได้ Thailand says, well, we need a king ว่าระบบการปกครองของเมืองไทยต้องมีกษัตริย์ because there has to be a king. และลองดูสิเนี่ยทุกวันนี้กษัตริย์แม้กระทั่งว่าไม่มีคนเคารพนับถือกษัตริย์ And even if no one respects the king, แต่เราเองก็พาตัวไปอยู่ภายใต้ของระบบกษัตริย์ but we put ourselves under the system of kings, นี่ไม่ใช่แม่น้ำให้เรา that's not a water for you. ทุกวันนี้น้ำแห้ง This day the water is เพราะ dry. ว่ากษัตริย์ก็แค่คนธรรมดา A king is just a person. เราลองดูระบบ government Government. เราเองกำลังหาอะไรหาความช่วยเหลือจาก government We're looking for aid from the government. stimulus อีกแล้ว stimulus อีก Stimulus here, stimulus แต่ก็ there. ยังช่วงช่วงอะไรช่วงอะไรนะโควิด COVID. ช่วงโควิด And then COVID. ได้กี่ใบ How many stimulus did you ได้ get? 3 ใบ 3. แล้วเห็นบางคนก็ยังขอต่ออีก Some asked for more. บางคนก็ไฟล์เข้าไปเนี่ยกลายเป็นอะไรนะ disability ไปเลย And some just became disabled เพราะอะไรได้เงินง่าย because they got money from เพราะ it. หวังพึ่งจากรัฐบาล Because they want to rely on the จะต้อง government. โกหก Even if they จะ lie, ได้จากรัฐบาล to gain from the เขายอม government. โกหก So they're going to เพราะ lie. เห็นว่าเขาถือว่ารัฐบาลคือ river ของเขา Because they think the government is their river. เขาเจอแต่น้ำในโลกนี้ They only find water in the แต่ world, เขาไม่ได้เจอน้ำทำรงชีวิต but they don't find the water of life. มองหาการช่วยเหลือจากรัฐบาล You're looking for help from the government, ก็หวังแค่จะอยู่ในโลกนี้ชั่วคราว means that you're looking to live in the world แล้วต้อง temporarily. ดูสิอย่าเอาชีวิตไปเกาะติดกับเศรษฐกิจโลก And don't cling to the marketplace either. มันเล่นหุ้นนั่นน่ะมันมีขึ้นตลอดเวลาไหม When you play stocks, it's always going up. หลายคนนี่แหละฆ่าตัวตายกับเพราะหุ้น A นี่แห lot ละ of people kill themselves because of stocks. เขาคาดหวังว่าเมื่อเอาเงินไปทุ่มทั้งหมดเนี่ย200 ล้านปุ๊บเดียวทีเดียวคิดว่าหลังจากนั้นจะได้เป็นมหาเศรษฐี Because they think if they invest this much in this, then they're going to be like a พอ millionaire. อีกวันหนึงน่ะไอ้หุ้นตัวนั้นน่ะล้มไม่เป็นท่า The next day, the stocks crash. จากมหาเศรษฐี200 ล้าน From being a millionaire, ก็กลายเป็นโฮมเลส and you're homeless. ไม่มีอะไรสักอย่าง Nothing left. จบที่ไหนอะ And where's it end? แทนที่จะได้น้ำทำรงชีวิต Instead of getting a river of life, กลับได้น้ำที่ทำให้เสียชีวิต you get a river of death. เพราะเจอน้ำท่วมชีวิตตัวเอง Because the water is inundating. ให้จำไว้ว่ามันมีบทเรียน Just know there's a lesson. เมื่อเราเองจะไปพบกับผู้ที่สร้างวิหารหลังนี้ If you're going to encounter the one who builds this temple, วันนี้เราต้องใส่ใจกับคำของพระเจ้า today we have to pay attention to the เรา word. ต้องใส่ใจกับผู้ที่เราเองจะไปใช้ชีวิตอยู่ร่วม คือพระเยซูคริสต์เจ้าซึ่งเป็นน้ำทำรงชีวิตเราขาดไม่ได้ And we have to pay attention to Jesus Christ, who is the water of life, who we cannot lack. อย่าไปใส่ใจกับทั้งสิ้นในโลก Don't pay attention to the things of the world. อย่าใส่ใจกับคน People, อย่าใส่ใจกับระบบ governments, อย่าใส่ใจกับเศรษฐกิจของโลกนี้ markets, economies. ถ้าอยู่แบบนี้คืออยู่หวังจะไม่ตาย Living like this means that you'll never แต่ die. ในความจริงแล้วสิ่งต่างๆเล่นนำไปสู่ความตาย But in reality, they lead you to death. แต่ถ้าสมมติพบน้ำดำรงชีวิตเห็นไหม But if you find the river of life, เราเองจะได้ปกครองอีก1,000 ปีร่วมกันกับพระองค์ then you reign for another 1,000 years with Christ. ตายไปแล้วก็ได้ไปอยู่ที่ที่พระองค์เตรียมไว้ให้ After you die, you go to the place God has prepared for you. ถึงเวลาเหมาะสมพระองค์สร้างพระนิเวศพระวิหารหลังใหม่ก็กลับมาอยู่ดูแลร่วมกันกับ And พระ at อ the งค์ right time, Christ will build the third temple and we will go and reign. ให้โยภาพสวยงามพี่น้อง Very nice ลอ picture. งดูสิเนี่ยน้ำนั้นเป็นยังไงไหลออกมาจาก right side So the water is running out on the right ทาง side. ด้านที่ใต้นั่นคือ right side So when it's underneath, it's on the right side. เราเองอ่านพระคัมภีร์ไม่ว่า right hand ไม่ว่า right side ไม่ว่า right อะไรก็ตาม Whether the word said right hand, right side, whatever, อันนี้คืออะไรนี่คือ strength it means it's a strength. นี่คือกำลังของเรา It is our strength. ทำไมไอ้ความที่มันเป็นเบื้องขวาพระเจ้าเป็นสัญลักษณ์ให้เห็นว่า พระเจ้าจะอยู่ด้วยชูกำลังเรา The right side, the things that symbolize right, means that God will be on our side. ลองดูนะประวัติศาสตร์ของอิสราเอล So the history of Israel, ไม่เคยมีแม่น้ำนี้มาก่อน they've never had such a river before. เพราะว่าในอิสราเอลนั้นน่ะคืออะไรเป็นดินแดนที่มีไหนแล้วอ่ะเป็นดินแดนที่ไม่เคยมี
ไม่โลเคตในแม่น้ำ because ในสมัยโบราณ in this old age, it wasn't a city that was located on the river. เพราะฉะนั้นอิสราเอลเมื่อก่อนไม่ติดทะเลนะ The Israelites were not next to the river or sea. เพราะฉะนั้นมันเป็นไปไม่ได้เลยที่จะมาพูดถึงแม่น้ำ So it's impossible to talk about rivers. เห็นเลยวิหารหลังนี้วิหารหลังใหม่ But this is a new temple, แผ่นดินโลกใหม่ new land. แม่น้ำสายนี้จะเกิดขึ้น And this new river will be there. ซึ่งไม่เคยมีมาก่อน Never before. นี่คือประวัติศาสตร์ที่เรารู้ล่วงหน้า It's a history we know. เมื่อเราเห็นล่วงหน้าเรียบร้อยแล้ And ว when we see it การ already, เตรียมพรของพระเจ้าเตรียมพรมากกว่าที่เราคิดซะอีก the Lord's preparation of blessings is more than we could imagine. เพราะเห็นว่าแม่น้ำสายนี้ Because through this ไหล river, ออกจากทางด้านขวามือ flowing from the right เป็ side, นการไหลที่นำพระพร it flows out blessings เป็นการไหลที่นำอัศจรรย์มาสู่เขา and it flows out เรา miracles. ดูอ่านไปอีกหน่อยหนึ่ง Let's read a little bit ลองดู more. ท้ายๆอันนี้เดี๋ยวเราจะไปเรียนอาทิตย์ข้างหน้า Let's ให้ดูไปก่อน Let's look ในข้อสุดท้ายของข้อ 12 In บทที่ 47 ข้อ 12 verse 12. เอาละท้ายๆข้อเพราะว่าน้ำสำหรับต้นไม้นั้นไหลจากสถานนมัสการผลไม้นั้นใช้เป็นอาหารและใบก็ใช้เป็นยาเห็นไหม The water from the sanctuary flows to them, and this will serve as food and leaves for the healing. ใช่ไหมใบก็ใช้เป็นอาหาร So leaves are for ชี food, วิตไม่หิวชีวิตไม่กระหาย and you will never hunger or แล้ว thirst, ก็เป็นยังไงอะยังใช้เป็นยาได้อีก and it can also be for healing, นั่นการรักษาโรค to heal the miracle, to heal and for the เพ miracles. ราะฉะนั้นสิ่งที่พระเจ้าเตรียมไว้ให้นั่นนะเหมาะสมและดีที่สุด So what God prepares is like the best, สิ่งนี้กำลังสอนให้เราฝ่ายจิตวิญญาณว่าอย่างไง and it's teaching us spiritually เราให้เราได้เห็นว่าชีวิตที่อยู่กับพระเจ้านั้นจะเป็นชีวิตที่ไม่เคยขาดพร to see that a life with God means that you will never lack a blessing. และเมื่อเราเองรับน้ำดำรงชีวิต And when you receive the water of life, เราเองจะมีการเจริญเติบโต you're gonna grow ฝ่ายจิตวิญญาณ spiritually. ทุกวันนี้พี่น้องเติบโตฝ่ายจิตวิญญาณหรือเปล่า Are you developing ห spiritually? รือว่าเวลาเราพูดเราก็พูดเรื่องเดิม Or maybe you talk about the same stuff. หรือว่าเวลาเราพูดเราก็จมเรื่องเดิม And maybe you fall into the same หรือ stuff. ว่าเราคิดว่าตัวเราเองเจริญเติ Maybe บโต maybe you think you're growing, แต่ในความเป็นจริงแล้วเราเองไม่ได้เข้าใจอะไรเลย but you don't understand anything เพราะชีวิตไม่ได้พูดกับสิ่งที่เราเองเรียน because your life doesn't prove what you learn. กลับไปดูว่าเราโตจริงไหม See if you really have อย่าหลอก grown. ตัวเอง Don't just fool yourself. ถ้าสมมติว่าเราเห็นแล้ว เราลองดูซิว่าอะไรพิสูจน์ให้เราเห็นอีก So what can be our witness ว่าชีวิตเราเองได้รับพระพร that our life receives ว่า blessing ชีวิตเราเองเนี่ยได้พบอัศจรรย์อย่างแท้จริง and we have really encountered a เราเอง miracle? มีชีวิตชีวาไหมชีวิต Do เรา you have vitality? หรืออยู่ที่ไหนก็ตายที่นั่น Or wherever you are, you're like you're ห dead. รืออยู่ที่ไหนก็นั่งหน้าเศร้าเหมือนจัดงานศพทุกวัน And maybe it's like you're like giving yourself a funeral every หรือ day. ว่าชีวิตของเราจมอยู่กับเรื่องวิตกกังวลเยอะแยะมาก Or มา maybe ย you're always discouraged about something. หรือว่าเรากำลังมีปัญหาในเรื่องของสภาพจิตใจ Or maybe you have a problem with your heart. หรือว่าเรากำลังมีปัญหาในเรื่องของสภาพความคิดขอ Or ง maybe เรา you have a problem with your head. เราเองถ้าขาดชีวิตชีวา If you lack vitality, ให้เรารู้เลยว่าเราขาดน้ำ you lack water. น้ำนั่นคืออะไร น้ำดำรงชีวิต Water of life. เห็นแล้วอย่างวันนี้เราก็สามารถประเมินผลชีวิตเราได้นะ And we can examine our life. แล้วเมื่อไหรเองเนี่ยพี่น้องนะตั้งแต่นี้ไปสังเกตชีวิตของเรา From now on, look at your life กรุณาอย่าหลอกตัวเอง and don't just fool yourself. แล้วถ้าสมมุติเราเองกำลังพบตัวเองขาดชีวิตชีวา And if you see that you are lacking vitality, วิ่งไปหาคำของพระเจ้าโดยด่วน run to the Word of God. และเราเองถึงจะรู้ว่ายังไงขาดคำพระเจ้าขาดชีวิตชีวาในชีวิตเรา And you'll see that if you lack the Word of God, you will lack vitality. หากเราได้น้ำดำรงชีวิตนี้แล้ว If you have the water of life, refreshment ความสดชื่นก็จะเกิดขึ้นมาใหม่ you will be refreshed. มันจะมาจากไหนอะ Where does it come from? ก็มาจากแรงของมันนะ Oh, it comes from the แรง sight. มาจากใครอะ From who? แรงมาจากผู้ให้ From the one who was ใครคือ giving, ผู้ให้ the giver, พระเยซูคริสต์คือผู้ให้ which is และ Christ. พระองค์ทำให้เราสดชื่นฝ่ายจิตวิญญาณ And when He refreshes our แต่ spirits, เรื่องอย่างเราเหนื่อยก็ไม่เหนื่อย you're not ดู tired. ชีวิตเอเสเคียนสิ Look at Ezekiel. ยากลำบากขนาดไหนตั้งแต่ทุกข์ใจถูกเกณฑ์มาเป็นทาสที่แม่น้ำเคบา How much suffering he had after they were in captivity by the Kebar River. หลังจากนั้นพระเจ้าก็นำไปสู่นิมิตโน่นไปที่เยรูซาเล็ม Then God brought him to a vision in Israel. หลังจากได้รับนิมิตเสร็จเรียบร้อยแล้วจะต้องมาบอกประชากรของพระอง And ค์ then he had to go and tell the other people about it. ขบวนการชีวิตมีแต่สูญเสีย สูญเสีย สูญเสียลำบากเหนื่อยยากจนกระทั่งว่าตัวเขาเองก็ไม่ใช่ว่าจะไม่บ่น In his lifespan, there was just suffering upon suffering, and it doesn't mean that he could live without complaining. แต่เขาอยู่ได้เพราะอะไร But how could he live? ก็อยู่ได้เพราะแม่น้ำสายเนี้ย He lived because of this river. คนไปเห็นแม่น้ำแล้ว
when you saw the river และเอามาเขียนให้เรา and they wrote it for us. ซึ่งเราเองไม่เคยไปเห็น We never seen that river before. แต่เราก็เห็นได้จากภาพที่ทุกวันเนี่ยนะมันสามารถที่จะวาดออกมาตามแผนผังที่ละเอียดที่เอเซเคียลวาดไว้ให้ But we can see it pass through the intricately recording through the word of Ezekiel. แม้ไม่เห็นเราก็สัมผัสได้ Even if you can't see it, you can feel it. เราลองถามเราเอง Ask yourself, สัมผัสเรียบร้อยแล้วเราสดชื่นฝ่ายวิญญาณไหม after you felt it, have you been refreshed? เมื่อเราเองสดชื่นฝ่ายวิญญาณ When you are spiritually น้ำ refreshed, ดำรงชีวิตกำลังไหลเข้าสู่ชีวิตของเรา the water of life is entering your life. จากชีวิตที่มีแต่ความสิ้นหวัง From a life without hope, ก็จะมีหวัง you will have hope. ก็จะเต็มไปด้วยความหวัง You'll be filled with hope. แม้ท่านจะมีความทุกข์ยากลำบาก Even if you are filled with suffering. แม้ท่านหลายคนในเวลานี้กำลังเจ็บไข้ได้ป่วยไม่สบาย Even right now, a lot of people are sick. เมื่อวานนี้ได้เห็นภาพปูที่โพสต์ขึ้นถ่ายตัวเองขึ้นในฮาบากุก And yesterday, did you see the image that Boo had uploaded? และปูก็พูดอยู่คำหนึ่ง And she said one ที่ thing แตะใจอาจารย์แจมาก that touched my heart. เขาบอกว่าอย่างนั้นนั่นคือชีวิตในพาราไดซ์ She said, it's another day in อีก paradise. วันหนึ่งในพาราไดซ์ Another day in paradise. คนทั่วไปบอกว่ายังไงเข้าโรงพยาบาลเนี่ยนะเหนื่อยยากลำบากทุกข์จริงๆ และปัญหาเยอะจริงๆเลย ไม่มีใครสามารถรักษาได้อยากออกอยากออกอยากออก Oh, normal people will say, I'm in the hospital, everything's hard, I'm suffering a lot, I want to leave, no one can heal me. เรามาดูคนที่มีน้ำทำลงชีวิต Look at someone who has a river of life, a river of ก็ life. พิสูจน์ได้ตอนไหนตอนทุกข์นี่แหละ And you can see it when they're suffering. เราจะพิสูจน์คนว่ามีน้ำทำลงชีวิตได้หรือไม่ You can determine if someone has a river of ได้ life. ทำไมจะไม่ได้ You can. ก็ลองดูสิเนี่ยภาพเราเพิ่งเห็นนะโพสต์ขึ้นฮาบากุก And we just saw it in the group. อีกหนึ่งวันในพาราไดซ์ไม่ใช่ในโรงพยาบาล Another day in paradise, not another day in the นั่น hospital. คือคนมีความเชื่อพูดได้ That is someone with faith. นั่นคือคนที่สดชื่นฝ่ายจิตวิญญาณ That is พูดได้ someone who is spiritually นั่นคือ refreshed. คนที่มีความหวังพูดได้อย่างนั้น That is someone with hope. และนั่นแหละที่เราควรจะเรียนรู้จากคนแบบนี้ And that is someone who we should learn from. เพราะชีวิตของเขา secure Because their life is มั่น secure. คง Secure. นั่นคือคนไม่หวั่นไหวต่อทุกสถาน They're การณ์ secure, they will not fall down and be shaken. เห็นเลยอย่างน้ำสายเดียวเนี่ย This river ที่ไหลออกจากถูกที่คือพระวิหาร that flows from the right place, which is the temple, นำชีวิตเราครบบริบูรณ์ leads our life and it's full. อย่าไปฝึกพึ่งแม่น้ำแบบในโลกนี้ที่เราเห็นด้วยตา And don't depend on the river you see in the อย่า world. ไปฝึกพึ่งคน Don't rely on ต่อ people. ให้มันจะเป็นคิง No matter if they're a king, อย่าไปพึ่งมัน don't rely on them. ต่อให้มันจะเป็นรัฐบาล If it's the government, อย่าไปพึ่งมัน don't rely on them. และต่อให้มันจะเป็นเศรษฐกิจ And if it's the economy, ที่กำลังจะบูม it's booming. พอหลังจากที่มันดาวสุดขีดในเวลานี้ของเศรษฐกิจ But after it falls down, especially now, หลังจากนั้นมันจะพุ่งขึ้น it's gonna go อย่า up. ไปพึ่งมัน Don't rely on it. มองหาแม่น้ Look to the ำ river, ซึ่งเป็นแหล่งแห่งพระพร which is a place of blessing ซึ่งเป็นแหล่งของอัศจรร and ย์ a place of miracles. หาให้เจอ Find it. และนั่นแหละชีวิตของเราจึงจะพบสิ่งดีที่สุด And that's how you will find the best thing in life. เอาล่ะ เมื่อสิ่งนี้นำเข้ามาสู่ชีวิตเรา เกิดผลดีทุกด้าน So when this is entering into our life, we're gonna have good things in life. ให้เรียกว่าเกิดผลดีทุกด้านลองดูสิในสดุดีบทที่ 46 ข้อที่ Psalm 46:4. 4สดุดีบทที่ 46 ข้อที่ 4 ไปอ่านด้วยกันหน่อย Let's read it together. เนื่อง Why จากมันเพราะ don't นะ we? It's really nice. ทีแรกจะไม่ให้อ่านอะไรสักอย่างละ That's okay. That's okay 46 Chapter 46, verse 4. ข้อที่ 4เอาลองดูด้วยกัน Let's look at it. แม่น้ำสายหนึ่งที่คลองระบายกระทำให้พระมหานครของพระเจ้ายินดี คือที่ประทับบริสุทธิ์ขององค์ผู้สูงสุด There is a river whose streams make glad the city of God, the holy place where the Most High dwells. เห็นไหมแม่น้ำสายไหนสายนี้ So this river, ใครอยู่ด้วยนะ who's there? นั่นคือพระเจ้าอยู่ด้วย God. เมื่อพระเจ้าอยู่ด้วยเห็นไหมทั้งเมืองเนี่ยเต็มไปด้วยความชื่นชมยินดี So when God is there, there is gladness in the city of God. ถามจริงๆพี่น้อง If I ask you, เนี่ยในวิหารหลังเนี่ย in this temple, น้ำของพระเจ้าไหลอยู่หรือเปล่าเนี่ย is the river of life here? ถ้าน้ำของพระเจ้าไหลอยู่ If the river is มัน here, จะเต็มไปด้วยความชื่นชมยินดี there's gonna be เพ gladness ราะว่าพระเจ้าอยู่ด้วยไง because God is with แต่ถ้า us. สมมติเข้ามาในวิหาร But if you enter the แล้ว temple มันแห้งแ
แล้งฝ่ายจิตวิญญาณ and is spiritually dry, ยิ่งเข้ามานานเท่าไหร่ the more you hear, จิตวิญญาณก็แห้งก็เหี่ยวมากเท่านั้น the more your spirit แส shrivels. ดงว่าพระเจ้าพลากจากที่นั่นไปแล้ว I guess that means God's departed, และที่เข้ามาก็แค่ทำกิจกรรมแค่นั้นเอง and we're just doing a ritual. โบสถ์ของเราเป็นอย่างนี้หรือเปล่า We're doing that? วิหารของเราเป็นอย่างนี้ห Is รือเป our ล่า church like that? หรือว่าเราเข้ามานะเหมือนกับสดชื่นรอคอยวันเวลาที่จะได้ไปนมัสการพระ Or เจ้า maybe you enter and you're refreshed because you've been waiting to worship. เมื่ออาทิตย์ที่แล้วอาจารย์แจงชื่นใจมาก Last week I was so เพ refreshed ราะเห็นว่ามีอยู่คนหนึ่งที่โบสถ์ฟอเรสต์อยู่ because somebody at Forest Hills, ในขณะที่เขาไลน์ตอบกับอาจารย์แจง as they were lining me online, แล้วเขาก็บอกว่า and they told me, โอ้โหเขาฝัน Pastor, I dreamt ตั้งแต่วันตอนที่ฝันเนี่ยคือ since like Monday, วันจันทร์ฝันวันจันทร์ที่แล้ว since like the Monday before that Sunday, อาจารย์ฝัน I dreamt. ฝันว่าได้ไปนมัสการที่โบสถ์ I dreamt that I went to church. สงสัยคิดถึงพระเจ้ามากเกินไป I guess I'm thinking too much about ก็ God. เพิ่งออกจากโบสถ์อะ Well, you just left church on พอ Sunday, หลังจากวันจันทร์ and it's now อยาก Monday, กลับไปนมัสการอีกแล้ว and you want to go back to church already? เห็นแล้วอย่างพอได้ยินได้ฟังเนี่ยมันทำให้เราชื่นใจ You know, when I heard that, it made me แล้ว refreshed, มันทำให้เราเองมีชีวิตชีวา and it really gave me เห vitality. นื่อยก็ไม่เหนื่อย And I'm not tired. เมื่อวานนี้ใจเพี้ยนถาม Yesterday, Grandma Mian told me, อาจารย์นอนกี่โมง Pastor, what time do you sleep? ประมาณเที่ยงคืนประมาณตีหนึ่ง You know, about 12 a.m., 1 a.m. แล้วอาจารย์ตื่นกี่โมง And Pastor, what time do you ประ wake มาณห up? กโมง About 6 a.m.? ตีหนึ่งตีสองตีสามตีสี่อาจารย์นอน4 ชั่วโมงเองเหรอ Pastor, you sleep like 4 or 5 มัน hours? พอไหมเนี่ย Is that enough? แล้วกลางวันนอนไหม And in the in the afternoon, you take a nap? มันไม่มีเวลาแนบ I don't nap, no. อุ้ยอาจารย์เนี่ยเอาแรงวัวแรงควายมาจากไหน Pastor, where do you get your strength from? Your bull, I don't know, your buffalo strength? เอาไปเอาแรงบัฟฟาโลมาจากไหน Where'd you get your buffalo strength, พี่ Pastor? น้องน่ะไม่ต้องเอาแรงควายมาให้เรา You don't need buffalo strength. เพราะว่าอะไร เพราะว่าเราเองชื่นชมยินดี It's because you're glad, you're rejoicing. ยิ่งถ้าสมมติไปพระนิเวศพระเจ้า And the more you go to the temple, และยิ่งได้เห็นความชื่นชมยินดีท่ามกลางพี่น้อง and the more you see gladness among people, มันเป็นพลังบวกซึ่งกันและกัน it is just encouragement. แต่ถ้าสมมติเราไปที่ไหนอะ Or if you go somewhere, ไปนมัสการพระเจ้าที่ไหนอะ you go to worship, มันมีแต่การดูดดึงกำลังจากกันและกัน and you are discouraging one another. มันมีแต่เสียงบ่นเสียงด่ามันมีสะบัดหน้าสะบัดหูสะบัดตาใส่กัน And you are complaining on one another, you are gossiping, you มั are มี rebuking. พลังที่ drain energy ไปจากชีวิตของเรา Then this is a force that is draining the ดิน energy. นั้นคือเป็นดินแห้งแล้ง And that is a valley that dry. นั่นไม่ใช่น้ำที่กำลังไหลผ่านแผ่นดินนั้น That is not the river of life that เห็นไหม flows. สดุดี46ข้อที่4 Psalm เมื่อ 46:4. พระเจ้าอยู่ด้วยที่นั่นมีแต่น้ำสดชื่น When, ฝ่ายจิตวิญญาณ when God is with you, then you will fill with the river of life. นี่คือสิ่งที่พิสูจน์ให้เห็น So this shows us, แม้อิสราเอลที่ผ่านมาตามประวัติศาสตร์จะไม่มีแม่น้ำไหลผ่านเมือง although in history there wasn't a river of life that flowed through Israel, ไม่ต้องการอิสราเอลไม่ต้องการแม่น้ำที่เห็นด้วยตา Israel didn't need water that they could see with the แต่ eyes, อิสราเอลต้องการแม่น้ำฝ่ายวิญญาณ but they needed the spiritual river ไหลฝ่ากลางพระนิเวศของพระเจ้า that flows through the threshold, และ through the นั่นคือ temple. กำลังที่ไม่ใช่กำลังชั่วคราว And that's not just temporary, และเป็นกำลังถาวรที่พระเจ้ามอบให้ rather it is permanent. สำคัญคือเสาะหาน้ำนั้นให้ได้ But what's important is whether you seek it พบน้ำนั้นให้ได้ and whether you find it, พี่น้องจะไม่อ่อนเปรี้ยจะไม่เหนื่อยจะไม่อ่อนแรง and you will never be weary or be tired, เพราะแม่น้ำนั้นจะไหลไปในด้านขวามืออยู่เสมอ because the water is running on the right มันจะอ่อน side. จะเปรี้ยจะขาดกำลังได้ยังไง How could you lack anything? จำได้หรือเปล่าอิสยาห์บอกไว้ว่าไง And you remember what Isaiah said? เมื่อพระองค์ทรงชูกำลังข้าพเจ้า Lord, when you lift พระอ me งค์จะ up, ชูด้วยมือขวา you will lift me with your right ข้าพเจ้า hand, ก็จะทะยานขึ้นด้วยปีกแห่งนกอินทรี and I will flow with like an eagle จะไม่ wings, เหน็ดจะไม่เหนื่อยจะไม่เลื่อยจะไม่ล้า and I will not be weary or tired. เราจะเป็นอย่างนั้น Are we gonna be like มา that? จากไหนอะ Where? คำพระเจ้าล้วนๆเลย Through the word. จากไหนอะ From where? จากพระเจ้าล้วนๆเลย Through God. จากไหนอะ From จาก where? ความสดชื่นที่พระเจ้าทรงประทานให้ Through the gladness He gives ลอง us. ดูสิเนี่ยนี่คือสิ่งที่มันเป็นอะไร เป็นจากจุดที่เริ่มจาก drop เดียว So it starts small. It starts with just one drop. จากพระวิหารพระเจ้าอะจากวัน drop The temple of God starts with one drop.
one drop One drop. drop เดียว Just one drop. เริ่มที่เรา With us. drop เดียว One drop. เราเป็น1 drop นั้นไหม We're one drop, are we? เราเป็นจุดนั้นไหม Are we that one เรา drop? เป็นหยดเดียวของน้ำนั้นไหม Are we the one drop of water? ฝึกไหมพี่น้อง Try again. ฝึกเป็นน้ำฝ่ายวิญญาณ Try to be the spiritual water. หยดที่ไหนที่นั่นก็ชุ่มชื้นฝ่ายวิญ Wherever ญา we ณ drop, we are spiritually replenishing. มันเริ่มจาก small drop And it starts with a small drop. แค่เรา Just with us. แล้วเนี่ยจุดเขาเรียกว่า drop ต่อ drop อะไรหยดต่อหยด Drop by drop. เอามารวมกัน You put it together. มันก็ increase Well, then it increases. มันก็มากขึ้นมากขึ้ It น gets bigger. พี่น้องเห็นภาพไหมเนี่ย You see the image? เห็นหรือยังพลังฝ่ายจิตวิญญาณซึ่งเราเองไม่เห็นที่ไหนมาก่อน The spiritual power we've never seen before. เมื่อเราเองสัมผัสกับพระเจ้าจริง When you really experience the ๆ Lord, เราจะเห็นการเพิ่มเติม you will experience it increasing. พระเจ้าจะให้เพิ่มเติมจากธรรมชาติข้างนอกก็ได้ And God could increase from the natural stuff แต่ outside. เมื่อพระเจ้าสร้างพระนิเวศของพระ But เจ้า when God is building the temple, พระเจ้าปรารถนาให้คนของพระเจ้าเป็นน้ำ drop นั้น God wishes for His people to be the drop. พี่น้องเข้ามาแล้วเป็นน้ We are the drop. ำเมื่อออกไปก็ยังเป็นน้ And we exit as drop. ำแล้วลองดูซิเนี่ยลองจินตนาการว่าถ้าสมมติเราทำงานร่วมกัน And just imagine if you really work together. เรามาทำงานที่โบสถ์เราทำร่วมกัน You work together at church. เราออกไปข้างนอกเราอย่าทิ้งกัน Don't leave each other when you leave the church. เราจึงทำงานร่วมกัน Still work together. ติดต่อกัน Contact one ประ another. สานซึ่งกันและกัน Talk to one another. มีใครสบายมีใครเจ็บมีใครป่วยมีใครต้องการความช่วยเหลือ มีใครมั่งหูเปิดตาเปิดใจของเราก็เปิดกว้าง Pay attention. Be aware. Open your eyes, your ears, your heart. Pay attention. Who's sick, who's not sick, who needs help. เห็นหรือยังจากรอบหนึ่ง From one drop. ในที่สุดแล้วพระเจ้าจะเพิ่มเติมสังคมให้แก่เรา Ultimately, the Lord will build up the community. ถ้าเราเองนะอยู่ไม่คิดถึงใครเลย If you live without thinking about others, ไม่เคยมีใครในหัวเราเลย you never even think about the thought of เรา others. เองไม่ใช่น้ำดรอปนั้น You are not the เรา drop. เองเป็นส่วนเกิน You are a surplus. ถ้าสมมุติเราบอกว่ายังไง จุดนั้นก็จุดมีชีวิต If you're saying that drop is drop of ต่อ life, เมื่อมีเราเองเป็นน้ำดรอปนั้น if you are the drop, แต่ถ้าสมมติเราไม่เป็นน้ำอ่ะ if you are the drop, เราตาย you're dead. เราไม่ใช่คนเป็น You're not living. เราคือคนตาย You are dead. เมื่ออาทิตย์ที่แล้วอาจารย์แดงเทศน์ที่โบสถ์ฟอเรสต์ Last week I preached at Forest เราจะ Hills. รู้ได้ไงว่าเราเป็นเราตาย How do you know if you're living or dead? ฟังหัวใจ Listen to your heart. ถ้าหัวใจเต้นเป็น If your heart's beating, หัวใจไม่เต้นตาย then you're living. If it's not, then you're dead. กดง่าย It's really easy. ๆบางคนเนี่ยนะเป็นคนตายที่เดิน คนเป็นอะไรคนตายที่เดินได้ Some people are dead people who are walking. คือคนที่ไม่มีหัวใจเต้นข้างใน Their heart's not beating. คนที่ไม่มีความคิดเกินขอบเขตของตัวเองไปถึงคนอื่น And they never think about others. คนที่ไม่เคยมีจิตใจเมตตา They never- ที่จะเป็นคนใจกว้างเผื่อแผ่ They never have a heart of mercy. They're never thoughtful to others. มันก็ตูอยู่แบบตายของตัวเอง So นะ they're just living like a dead person in their own bubble. นั่นไม่ใช่หยดน้ That's not a drop. ำนั่นคือส่วนเกิน That's a นั่น surplus. คือตัวปัญหา That is a problem. ลองดูสิเนี่ยพระเจ้าบอกว่ายังไง ถ้าสมมติพระองค์ปรารถนาให้เราเป็นน้ำดรอปนี้พระองค์บอกว่าหมดกำลังละลูก So if God wishes for us to be the drop, He says, well, if you're weary, พระองค์จะเสริมกำลังให้ I'm going to give you strength. พระองค์มีเขาเรียกว่าอะไรนะมีทุกอย่างที่มันเป็นแหล่งแห่งพลัง And the Lord has resources of strength. เพราะเหตุว่าพระองค์มีแม่น้ำของพระองค์ยังมีเป้าหมาย Because the Lord has this river. เห็นหรือยัง flowing stream แม่น้ำที่กำลังไหลอยู่เนี่ยเห็นเลยถ้ามันดรอปเดียวมันยังไหลไม่ได้ We're talking about flowing streams. One drop can't flow. มันจะต้องมารวมกันจนกระทั่งมันเพิ่มมากพอ The drops have to come together to form a river that พี่ flows. น้องคนเดียวไหลไม่ได้ One drop, one person cannot flow. โบสถ์เราเนี่ยลองถามดู Think about our church. เราไหลได้ยัง Can we flow? เราไหลหรือเปล่า Are we flowing? หรือว่ากำลังจะไหลเอ้าซึมแห้งลงไปในดินเรียบร้อยแล้ว Or maybe we are about to flow, but then it's dry. น้ำที่เป็นประโยชน์ The water that is beneficial คือน้ำไหล is this water that มัน is จะต้อง flowing. flow It must flow. มันจะต้อง flow It has to flow. ไอ้คำว่า flow นี่คือมันไหล The word flow means that it flows. เพราะฉะนั้นน่ะยกดูสดุดีบทที่42ข้อ 1 Psalm 42 ว่ากระ 1. เสือกกระสนหาลำธารน้ำอย่างใด As a deer panted for the ข้า water, พระองค์ก็กระเสือกกระสนหาอย่างนั้น I pant for you. เพลงก็ร้องเรียบร้อย You see the song? พระคัมภีร์ก็ท่องเรียบร้อย And the word tells us นั่นไม่ใช่เพียงแค่คาถาที่เราเองจะท่องเป็น holy word it's not just the holy word that we memorize and นั่น say. คือความเป็นจริงของน้ำหยดหนึ่งที่มันมารวมตัวกัน และมันสามารถไหลไปได้ It is the truth about the drops that come together so that the stream can flow. เยเรมีก็พูดอย่างเดียวกัน Jeremiah, โยนก็พูดอย่างเดียวกัน John,
แม่น้ำดำรงชีวิต The water ใคร of เป็นแม่ life. น้ำนั้น Who is the พระ water? เยซูคริสต์เป็นแม่น้ำดำรงชี Jesus วิต is the water. ทั้งหมดที่เกี่ยวกับแม่น้ำที่ไหล Everything about the flowing ไม่ water, ใช่แม่น้ำถูกขัง it's not that it stops. ไม่ใช่แม่น้ำที่แดมที่เขื่อน It's not like a dam. นี่ไม่ใช่เขื่อนนะเพื่อนพระคัมภีร์ไม่ได้พูดถึงเขื่อนนะ The Bible doesn't talk about dams. เขื่อนนั้นเพื่อมันตัวมันเอง A dam is only for เวลา yourself จะ to ไหล see. ไปหาคนอื่นก็ต้องเปิดทีละนิดไหลชี้ออกไป And if you're gonna go to flow to others, it has to be in small portions. ในพระคัมภีร์ไม่ได้บอกให้เราเองที่เป็นเขื่อน The word doesn't say be a dam. แต่ถ้าสมมุติเราจะเป็นแม่น้ำ But if you're gonna be a river, เราต้องไหลแบบไหนอะ you must flow like what? ที่เราเองสามารถที่ดูฝ่ายสปิริตชัวแม่น้ำฝ่ายจิตวิญญาณของเรา You can look to the spiritual of the river. ลองดูนี่นะเราเองเป็นแม่น้ำฝ่ายจิตวิญญาณหรือไม่ Are you a spiritual ถ้าเรา river? เป็นแม่น้ำฝ่ายจิตวิญญาณ If you are, เราเองจะต้องให้ใจของเราในน้ำมันไหลเข้ามาในใจเราก่อนนะ the water has to be conveyed into your heart อันนี้ first. เป็น personal Personal. ส่วนตัวก่อน Personal. ให้มันเข้ามาส่วนตัวก่อน Let it be personal ยัง first. ไม่ต้องไปชวนใครทำงาน You know, don't work with others yet. ยังไม่ต้องไปลากคอใครมาร่วมมือเราในการทำงาน ถ้าคนคนนั้นเขาเองยังไม่รู้เลยว่าตัวเองเป็นน้ำดรอปนั้น You know, don't drag someone else to do the ministry with you if they don't even know that they're a drop. จะรับใช้พระเจ้าไม่ต้องไปเอาคนที่ฝืนใจลงมาทำ If you're gonna serve God, don't bring someone who is just trying their best. ถ้าสมมุติว่าหัวใจของเขายังไม่ได้รับการเติมเต็ม When their heart hasn't been filled yet. เพราะฉะนั้นมันจะเริ่มที่คน personal So it has to start with the ส่วน personal. ตัว Personal. พอหลังจากนั้นน้ำมันไหลแล้วเห็นหรือยัง And then the water is flowing. ฝ่ายจิตวิญญาณไหลไปที่ไหนน่ะไหลไปสู่โลกนี้ It flows and it pours out to the world. ไม่ใช่คนเดียว Not just to one person. แล้วมันจะไม่หยุด And it won't stop. เห็นหรือยังน้ำที่เมื่อก่อนนี้ไม่เคยมีไหลมาก่อนฝ่าผ่ากลางอิสราเอล The water before that never flowed now is flowing through แบบ Israel. นี้แม่น้ำสายนั้นไม่หยุด And the water doesn't stop. ทำไมไม่หยุดอ่ะ Why? ก็เพราะเหตุว่าตอนนี้เนี่ยนะจากข่าวประเสริฐที่ได้มาบังเกิดที่เบธเลเฮมกระจายไปทั่วโลกแล้ว Because the gospel that starts in Bethlehem is now starting to flow throughout the นั่นคือ world. แม่น้ำสายนั้น This is that river. ถึงไม่มีที่สิ้นสุดไง And it has no ends. ไปทั่วโลก It goes through the แต่ world. มันเริ่มจากเรา It starts with you. เพราะฉะนั้นถ้าสมมติเราไม่ให้ความร่วมมือ So you don't work with it. พระพรฝ่ายจิตวิญญาณก็ไม่ได้ไหลไปหาใครเลย And the blessing, the spiritual blessing won't flow และอย่าง out. นี้พระคุณของข่าวประเสริฐจะออกไปทั่วโลกได้ไง And the gospel of grace will never flow แต่ out. ที่พระคุณข่าวประเสริฐออกไปได้เพราะฝ่ายจิตวิญญาณเติบโต The reason the gospel of grace flows out is because of spiritual development. แล้วถ้าสมมุติพระคุณของพระเจ้าออกไป And if the grace flows out, เราจะไม่ไปโดยที่เราเองไม่รู้ว่าจะทำอะไร and we won't go out without knowing what to เพ do. ราะเหตุว่าของประทานจะมาจากพระวิญญาณบริสุทธิ์ของพ Because ระเจ้า the gifts will come from the Holy Spirit. เมื่อเราจะออกไปยังโลก When you go out to the world, พระเจ้าไม่ให้เราออกไปโดยที่เราเองไม่มีอะไรติดตัวไป the world doesn't want us to go out without anything in พระ hand. องค์ให้ของประทานทุกอย่างแก่เราแล้ว The Lord has given us everything. และเมื่อเราเองไปยังโลกนี้ And when we go into the world, ไม่ใช่เราเองสำคัญ it's not doesn't mean we're important. สำคัญที่สุดมีน้ำทำรงชีวิตเอาไปให้เขา What is important is that we bring the river of life to people โดยผลงานของพระวิญญาณบริสุทธิ์ through the work of the Holy Spirit, ไม่ใช่ตัวเรา not us. แต่และยังสิ่งที่ให้ก็ไม่ใช่ของเรา We're not giving something that's คน ours, ที่ทำงานในใจเขาก็ไม่ใช่เรา and you know we're not working in other people's เรา hearts. แค่หยดน้ำหยดเดียว We're just a drop. เฮ้ยเราเข้าใจตรงจุดนี้เราถึงจะรู้ว่านี่เราโอ้โหภาพมันสวยสดงดงามจริงๆเลย If you understand this, well, then you will see the beautiful image. อ้าวล่ะลองดูนะพอพูดถึงน้ำเรามาดูโยเอลบทที่3ข้อที่18พี่น้องข้อพระคัมภีร์พวกนี้พี่น้องไปเปิดเราเอง So if you look here, if you go and look on your own, all these verses here. นี่คือขบวนการของการเจริญเติบโตฝ่ายจิตวิญญาณ This is the way that you can develop spiritually. โยเอลบทที่3ข้อที่18บอกว่า Joel 3:18. น้ำนั้นจะไหลออกจากบ้านของพระเจ้า The water flows from the house of God. บ้านใครอะบ้านพระเจ้า House of ก็ God. บ้านเราเนี่ย Our house. มันไหลไปไหมวะ Does it flow? ชีวิตของเราเนี่ยอยู่เนี่ยพระเจ้าอยู่ในบ้านเราเนี่ย You know, is God in our house? เพราะในโยเอลบอกว่ายังไงจะไหลจากบ้านของพระเจ้าก่อน Because in Joel it says it flows from the water of the house of God. แต่บ้านหลังไหนมั่ง Which house? หลังเรา This house. หลังนี้ This house. มันไหลออกไปหรือเปล่า Does it flow? หรือว่าเมื่อเราเองมาอยู่ในครอบครัวของเรา Or maybe here your family. ครอบครัวเราเชื่อพระเจ้าเรียบร้อยแล้ว Your family believes in ทุก God. คนเชื่อพระเจ้าเรียบร้อยแล้ว Everyone believes in พ God. ระพรของพระเจ้าไหลออกไปน้ำไหลออกไปจากครอบครัวของเรามั่งหรือเปล่า Does the water flow from your family? หรือว่าในคริสตจักรของเรา Or your church? ที่บ้านหลังใหญ่ Is it a big พระ house? พรของพระเจ้าไหลไปหาใครบ้างหรือเปล่า Does the blessing flow 32 out? ปีนะพี่น้องที่ใกล้จะถึง
งเนี่ย 32 years. นี่คือวันที่พิสูจน์ว่า This is the day of พระ test. พรของพระเจ้าในพระนิเวศบ้านหลังใหญ่ จะไหลออกไปสู่คนทั่วไปหรือไม่ Whether the blessing of God will reach out to people in our community or not. นี่คือบทพิสูจน์ความเจริญเติบโตฝ่ายจิตวิญญาณ And this is the test to show our หลังจาก spiritual นั้นเซกร development. ยา14 ข้อที่ Zechariah 14:8. 8 ได้พูดถึงว่าน้ำของพระเจ้าเนี่ยคือน้ำที่มาจากอิสราเอล The water of God flows from Israel. สายที่ไม่มีน้ำ A place where there was no water. ที่ไม่เคยมีน้ำมาก่อน Never had a river. แต่เมื่อมีน้ำทำรงชีวิต But when there is a river of life, และเป็นน้ำทำรงชีวิตมาจากพระวิหาร and it comes from the church, นั่นคือพระพรที่เตรียมผ่านอิสราเอล it is a blessing passed through Israel ไปยังคนทั่วโลก to everyone in the world. อย่างที่อาจารย์แจงพูดแล้วยิวก่อน Jews first, พอหลังจากนั้นต่างชาติ and then the Gentiles. เพราะฉะนั้นตอนนี้มาถึงเราเรียบร้อยแล้ว So it's reaching us. เราเองอยู่ในส่วนของคนที่ได้รับพระคุณของพระเจ้า We แล้ว are in the portion where we have received the เรา grace of เองอยู่ใน God, ส่วนของได้รับของประทานฝ่ายจิตวิญญาณทางพระวิญญาณบริสุทธิ์เรียบร้อยแล้ว and we've already received the gifts of the Holy Spirit. เราเองก็เป็นหนึ่งในกลุ่มคนที่พระเจ้าจะใช้เหมือนอิสราเอล And so we are one in the group that the Lord will use Israel. จากหนึ่งดรอปของน้ From one drop of water, ำตอนนี้เนี่ยเราเองกำลังเข้าไปอยู่ในชุมชน now we are entering into society. เรามีชุมชนของเราเรียบร้อย We แล้ว have our society. ลองดูพี่บอลบทที่21ข้อที่22 Revelation 21:22. พี่บอลที่21 22บอกว่าไงน้ำนั้นก็ไหลจากที่บัลลังก์ของพระเจ้าและของพระเมสสโปดกของพระเจ้าและมกรด้วย The water flows from the throne of God and also from the Lamb of God. ประตูภาพสวยงามเนี่ย What an อันนี้ image. คือตอนไหนเนี่ย When is this? อันนี้คือภาพที่เราจะไปอยู่ด้วยกัน The image of when we're going to be there เรา together. จะไปอยู่ด้วยกันที่ไหนที่นี่ There. ที่ไหนในวิหารหลังใหม่ของเราที่นี่ In the new temple. และน้ำนั้นจะไหลออกมาจากบัลลังก์ And the water flows out from the throne ภาพ of ที่เรา God. เห็นตอนนี้เนี่ยคือมันมาจากด้านซ้ายRight. ด้านอะไรนะด้านทิศใต้ So what we're seeing right now is flowing from the south side อยู่ในขวามือด้านขวามือ on the right side. แล้วทีนี้ลึกๆลงไปแล้วไหลมาจากที่ไหนจากบัลลังก์ที่พระเจ้านั่งอยู่ตรงนั้น And deep underneath, it flows from the throne of God. เราไม่ได้ไปหาเอง We don't seek it on our own. เราไปที่นั่นเราก็จะพบเอง When we go there, we will find it. อย่าไปรอให้ไปที่นั่นแล้วพบ Don't just wait and then you'll find it there. ตอนเนี้ย Right now, โอกาสของเรา it's your chance. เราเองจะต้องพบแม่น้ำสายนี้ให้ได้ก่ You อน have to find this river of life first. และเราเองถึงจะรู้และเข้าใจอย่างลึกซึ้งถึงสัมผัสที่เราเองได้รับความชุ่มชื้นฝ่ายจิตวิญญาณ And you will know and deeply understand the spiritual replenishing that you have received. เอาเรามาถึงตรงนี้อาจารย์เจนจะพักตรงนี้นี่นะ So at this point, ทั้งหมดเนี่ยที่อาจารย์เจนถือว่ามันทันยุคทันสมัยทันเหตุการณ์จริง when I'm saying it's really relevant, ๆแล้วก็อาจารย์เจนตลอด2 อาทิตย์ที่ผ่านมา and throughout the past 2 weeks, ที่ตื่นขึ้นมาในแต่ละเช้า when I wake up in the ก็ morning, ได้มีโอกาสได้เข้าไปในYouTube I have a chance to look into และไป YouTube ดูการนมัสการ non-stop to look at the non-stop worshiping การ revival ฟื้นฟู non-stop and the non-stop revivals ที่Ashbury เคนตักกี้ in Asbury, Kentucky, มหาวิทยาลัยคริสเตียนของที่นั่น at a Christian university. เริ่มจากไหนอะ Where does it start เริ่ from? มจากแชปเปิลของมหาลัย It started from the chapel in the church. นักศึกษาพบกันปกติเหมือนกับเราวันพุธพบกันอย่างนี้ And แหละ you know, the students met there like we do on Wednesday nights, like today. คนที่เป็นแชปเพลนก็ขึ้นไปที่จะแบ่งปันพระวจนะของพระเจ้าเป็นปกติ And the chaplain went up and he shared the word of God normally. แต่เมื่อพระวิญญาณของพระเจ้าอยู่ด้วย But when the Holy Spirit is with them, และพระเจ้าต้องการที่จะฟื้นฝ่ายวิญญาณ and God needs to revive the spirit, คำธรรมดาก็กลายเป็นมีชีวิต just the ordinary words can bring life. ชีวิตที่ตายแล้วก็ได้รับการฟื้นขึ้นมาใหม่ A life of death can be resurrected. อาจารย์คนนี้ชื่อแซค And this pastor, his name is Zach, อ่านพระคัมภีร์อยู่ตอนหนึ่งจากโรมบทที่12ข้อ9ถึง21 and Pastor Zach, he read from Romans chapter 12, verse 9 to ทั้งหมด 21. มีแค่13ข้อ Just 13 verses. แต่ใน13ข้อนี้ But within these 13 มี verses, 30กฎเกณฑ์ที่พระเจ้าให้ there are 30 commandments. และนั่นคือกฎเกณฑ์ของการใช้ชีวิต
These are อยู่ the ในโลกนี้ and these are commandments of living in the world. สำหรับคนที่รู้จักพระเจ้า And for those who know about God, ต้องไปสำรวจชีวิตของตัวเอง you have to go and evaluate ข้อ yourself. ที่6เริ่มที่คำว่า And in verse 6 it จง starts, รักด้วยใจจริง love for the ทุ true กวัน heart. นี้เรารักด้วยใจจริงไหม Do you love with the true จง heart เกลียดชังสิ่งที่ชั่ว and hate what's evil? หรือว่าเรารักสิ่งที่ชั่ว Or maybe you love what's evil แต่เราเองเกลียดชังสิ่งที่เป็นความจริง and you hate what is the truth. เพราะฉะนั้นทั้งหมด30 กฎ So all these 30 commandments, พาสเตอร์แซกอ่านไปทีละข้อ Pastor Zach read through each ไม่ได้มี one. อะไรเลย Nothing serious, just reading. สุดท้ายแล้ว And lastly, พาสเตอร์แซกก็ใหญ่ชาเลนจ์ทุกคนท้าทาย Pastor Zach challenged everyone. ห้ามใครออกจากห้องนมัสการ Don't leave this sanctuary. ห้ามเด็ดขาด Don't. ถ้าท่านเองยังไม่ได้พบความรักของพระ If เจ้า you haven't felt the love of God, ถ้าท่านเองยังไม่ได้พบพระเจ้า if you haven't found ถ้า God, สมมติว่าท่านเองกำลังปิดบังซ่อนเร้นอยู่ภายใน if you're still hiding something ไม่ว่า inside, เรื่องอะไรก็แล้ว no matter what it is, ไม่ว่ากล้าข่มขืนใดก็แล้ว whether the root of bitterness ไม่ว่าสิ่งที่เป็นความเจ็บแค้นในจิตใจของท่าน or a sense of revenge, ไม่ว่าจะเป็นเรื่องที่ข่มขืนลากที่มันงอกลึกยาวไกลในชีวิตของท่าน or if it's the deepest root of bitterness in your หรือ life, จิตใจที่แห้งแล้งความเห็นแก่ตัว maybe it's a heart that is dry because of ซ่อน selfishness, อยู่ในที่ลึกข้างใน whatever is hidden in your heart, วันนี้ห้ามออกจากที่นี่ don't leave the sanctuary, สารภาพ confess, ขอรับการชำระจากพระเจ้า and be cleansed. แล้วเมื่อจะออกไป And when you leave, ออกไปด้วยความรักของพระเจ้า leave with the love of และ God. เอาน้ำดรอปเนี้ยที่เรากำลังเรียนคืนนี้ Bring this drop that we just learned เอา today. ไปให้คนอื่น Give it to others. แล้วพาสเตอร์แซกก็ลงจากเวทีไป And Pastor Zaki left ใช้ from เว the ลาเทศ altar นาทั้งหมด20 นาที just like 20 minutes for a sermon. 20 นาที 20 minutes. พลิกทั้งเมือง He flipped the whole city, พลิกทั้งรัฐ flipped the whole state, พลิกทั้งอเมริกา and flipped all America. ในเวลานี้กำลังพลิกโลกนี้ Right now, flipping the world. มาจากเมืองที่มีประชากรแค่ 6,000 คน Coming from a place where just there's 600 people. เมื่อพระเยซูคริสต์เสด็จมาที่เบธเลม When Christ came to เมือง Bethlehem, เล็ก small ๆบ้านนอก suburb, ไกล out, ไม่มีที่ที่จะคลอดด้วยซ้ำไป no place. ในขณะเดียวกันที่พระเจ้ากำลังใช้จุดเล็ก But in the way the Lord uses things that are ๆ ขอ small, งน้ำดรอปเดียว from just one drop, ที่ไหนอะ where? แอสเบอรี In Asbury. เคยได้ยินหรือเปล่า Have you heard of that ไม่เคย before? ได้ยินมาก่อนเลย Never in my life. เวลาเรามองหามหาลัยเอาลูกเราไปเรียน When you think about places to bring เรา university ม for อง your เห็นมี kid, ชื่อเสียง you look for a place where เรา well ไม่ได้มอง known, สถานที่แบบนี้เลย and you don't look for a place like คน this. อยู่ 6,000 คนจะไปเรียนอะไรเนี่ย 6,000 people who's learn พ there. ระเจ้าใช้ตรงนี้ But God uses พระเจ้าใช้คน this. ถ่อม God uses people who are ผู้ humble. นักศึกษาที่เข้ามาในวันนั้นเนี่ยนะสุดลงกับพื้นไม่มีใครออกจากห้องนมัสการ And the students got down on their knees, they didn't leave the sanctuary. ในนั้นมีแต่เสียงสารภาพความผิดบาป And it was just voices of confession. ในนั้นมีแต่คนที่ก้มลงนมัสการพระเจ้าอย่างแท้ And people bowing down to worship God. ทีมดนตรีมีกีตาร์ตัวหนึ่ง And in the singing expression team, there's one มีเปียโน guitar, อยู่อันหนึ่ง one piano, แล้วก็มีที่อะไรนั่นน่ะที่เขาตีอ่ะ and like a ดรัม drum, โก้อะไรนั่น bongos, เป็นกล่องสี่เหลี่ยมอะที่เขาตีเหมือนเสียงเป็นกล่อง like box, เนี่ยเหมือนบ็อกซ์ like a box, แล้วก็บ็อกซ์ like a box drum. แค่นั้นเอง Just that it. ตั้งแต่วันที่ From the 8th 8 February of February จนถึงเดี๋ยวนี้ until today, ยังไม่หยุด non-stop. คือฤทธิ์เดชของพระวิญญาณบริสุทธิ์ของพระ That's เจ้า the power of the Holy Spirit. และนี่คือน้ำที่ไหลออกจากพระนิเวศของพระเจ้ามันเป็นแบบนี้มันไม่สิ้นสุด And the river of life flows out from the temple and never stops. มันไหลไปจนทั่วโลก And when it flows out, it flows to the ต world. อนนี้เกิดการฟื้นฟูใหญ่อีกแล้ว Now there's a new revival อยู่ที่ลียูนิเวอร์ซิตี้ in Lee อยู่ University, ที่อลาบามา in Alabama, หลังจากนั้นมิชิแกน and then Michigan, ก็อยู่ในคนหนุ่มสาว among young ตอน people. นี้พระเจ้ากำลังฟื้นคนหนุ่มสาวขึ้นมาใหม่ Now God is reviving young คนที่ people. วิ่งหนีออกจากพระเจ้า For people who ran away from คน God, ที่ไม่เอาพระเจ้า they didn't want เด็ก God. รุ่นใหม่ไม่มีศาสนา New generation, there's no religion. เด็กZ Generation Z In Generation Z, คือ generation สุดท้ายแล้ว last generation, นั่นคือตัวหนังสือสุดท้ายแล้ว last alphabet, last alphabet นั่นคือตัวอักษรสุดท้ายของภาษาอังกฤ it ษ is the last alphabet in the หลั English งจากรุ่น alphabet. Z แล้วมันจะรุ่นไหนอ่ะ After Z, what else is เห็น it? แล้วยังไปถึงจุดสูงสุดแล้วที่พระเจ้าเองต้องการฟื้นเราขึ้นมาใหม่ And this is when the Lord is reviving us. อย่าลืมนะเราขอพระเจ้าว่าไง If you ask the Lord, ในช่วงโควิดเราขอพระเจ้า you know, during COVID, we ask the ขอ Lord, พระเจ้าที่จะรักษาแผ่นดินนี้ให้หาย Lord, may you ข heal อ this พระเจ้า world. ได้รักษาคนบาปที่หันหนีพระ And เจ้า may you heal the sinners who run away from 2 you. ปีผ่านไป 2 years, ในช่วงเวลานี้พระเจ้ากำลังได้ยินคำอธิษฐาน God is listening to our และพระ prayers. เจ้ากำลังตอบคำอธิษฐาน And God is answering our ในท่ามกลาง prayers คนหนุ่มที่ไม่เอาพระเจ้า among young people who don't want จง God. ฟื้นใจเด็กหนุ่มในมหาวิทยาลัยขึ้นมา And God is reviving the และ hearts ต of อน people นี้ in สิ่ง the ที่เกิดขึ้นคืออะไร And what's happening?
อยู่ที่ UK in the UK. ฟื้นฟูใหญ่ Big revival. เริ่มอยู่ในมหาลัย In university, เริ่มที่ไหนนิวซีแลนด์ New Zealand, เกิดการฟื้นฟูในมหาลัย revival อยู่ university, ที่ไหนบราซิล Brazil, เกิดการฟื้นฟู revivals, อยู่ในอินโดนีเซีย Indonesia, มีการฟื้นฟู revivals. เห็นไหมมันมาจากไหนอะ Where does it come from? น้ำดรอปเดียว One drop. โบสถ์เราจะเป็นได้ไหม Can our church do that? ถ้าโบสถ์เราจะเป็นได้ If so, วันอาทิตย์นี้เรามานมัสการ on Sunday we come to worship. ท่าทีของเราทุกคนต้องเปลี่ยน We have to change our attitude. และเมื่อเราฟังคำพระเจ้า And when we listen to the word of God, เราเองจะต้องขอพระเจ้า เปลี่ยนชีวิตเราจากชีวิตแห้งกลายเป็นชีวิตที่เป็นน้ำหยดหนึ่ง we must ask God to change our life that used to be dry to be like a drop of water. เพื่อพระเจ้าจะใช้เรา So God can use us. เราพอถึงอันที่สาม Number 3, สิ่งที่เราอ่านไปแล้วข้อที่เท่าไหร่อะข้อที่3ถึงข้อที่5 verse 3 to 5. เมื่อมันน้ำวิ่งไหลไป When the water is running, กำลังก็มาจากพระเจ้า the strength comes ไม่ from ใช่จาก God, เราเอง not from us. แล้วลองดูสิลองดูว่าแม่น้ำสายนี้มันเพิ่มขึ้นเพิ่มความลึกขึ้น And so the river has increasing depth. เมื่อชายคนนั้นนำข้าพเจ้า The man led me. แล้วข้าพเจ้าก็เห็นน้ำนั้นน่ะไหลออกทางด้านทิศใต้ I saw the water flowing from the south side. แล้วข้าพเจ้าก็พาตัวลงไปยืนในน้ำสายนั้น And I brought myself and stood in the water. จะนอกนั่นแม่น้ Don't stand outside the water. ำจะนอกคำพระเจ้า Don't stand outside the word of God. จะนอกน้ำทำลงชีวิตสายนั้น Don't stand outside the river of life. ต้องอยู่ในน้ำคำพระเจ้า Stand in it. น้ำนั้นจะให้ชีวิตแก่เรา That water gives you life. น้ำนั้นจะสอนเรา That water teaches สอน you เราให้ทำอะไร to do what? สอนเราให้เดินตาม To walk. เวลาเดินตามน้ำอย่าเดินกระสวนกระแสน้ When you walk, follow the water. Don't just walk. ำเวลาจะเดินไปด้วยกัน Walk together. เห็นไหมชายคนนั้นเดินนำข้าพเจ้าหมายความว่าเอเสเคียลจะต้องตามชายคนนั้นทูตสวรรค์ของพระเจ้า When he says the man led me, that means Ezekiel had to follow the angel of God. อย่านำหน้าอย่าแซงหน้า Don't lead. Don't go ahead. อย่าเก่งกว่าคนที่เป็นทูตสวรรค์พระเจ้า Don't be better than an angel of God. เดินลงไปแม่น้ำนั้นใครนำเราไปข้างหน้า When you walk in the water, who's leading you? พระเจ้าใช้ใคร Who does God use? ในเวลานั้นพระเจ้าใช้ทูตสวรรค์ของพระเจ้ามานำเอเสเคียล In that time, God used the angel. ในเวลานี้พระเจ้าใช้ผู้รับใช้พระเจ้ามาน In this time, God uses the servant of God. ำคิดให้ถ่องแท้ตรงจุดนี้ And think about this. คริสตจักรของเรากำลังสวนทางหรือไม่ Is our church dividing? พระเจ้าให้ผู้รับใช้มาน God brought the servant of God to lead, ำและเราก็ไปนำแทนผู้รับใช้ but you're leading instead of the servant of God. บางเรื่องเราเดินสวนทางกัน About some things you're walking and you are about to collide. สิ่งที่เป็นความคิดเห็นที่จะนำไปสู่ความเจริญก้าวไปข้างหน้าเหมือนแม่น้ำที่มันไหลไปเรื่อยๆและเราก็สวนกระแสขัดทุกเรื่อง Concerning some things that will bring us to growth, but instead you are going to collide head on. แล้วมันจะไปที่ลึกได้ไงอะ How can you get into the deep end? ลงมาอยู่ในน้ำก็รู้แล้วว่าน้ำนั้นน่ะไม่ใช่ความสามารถของเรา You're walking in the water, you know that's not because of your own ability. นั่นคือสิ่งที่พระเจ้าประทานให้เรา God gave it to you. เมื่อเราลงไปอยู่ในสิ่งที่พระเจ้าประทานให้เรา And when you walk into what God gave you, ทอมใจ humble yourself. ทอมใจ Humble yourself. ทอมใจ And humble yourself. แล้วการฟื้นฟูจะเกิดขึ้น And there will be a revival, เหมือนที่แอชเบอรี like in Asbury. การฟื้นฟูเกิดขึ้นเพราะคนทอมใจ There is a revival because of humility. ลองดูพระเจ้ากำลังสอนเราผ่านใครน่ะ Who is God teaching สอน us? เราผ่านเด็ก Teaching through children, ๆ เด็กอายุในมหาลัยก็20 กว่า university age people. แล้วอายุเราเท่าไหร่ How old are you? อายุเรามากแล้ว You're more than 20. ผ่านประสบการณ์ชีวิตมามากแล้ว You passed through things in life, เราเห็นนะไปร้อนเห็นหนาวมามากแล้ว and you seem hot and cold. แต่วันนี้พระเจ้าสอนเราที่จะเห็นความถ่อม Today, God's teaching us about ทิ้ humility. งประสบการณ์เก่าๆของเรา Throw away past ไอ้สิ่งที่ experiences, เราเก่งเก่าๆของเราโยนทิ้งให้หมด the things you say you're good at. เรามาเรียนวิชาถ่อมเดินไปกับพระเจ้า Learn humility and learn to walk with พระอง God. ค์บอกว่ายังไงตรงนี้เนี่ยแล้วในที่สุดแล้วพระองค์ก็เพิ่มความลึกมันมาเรื่อย Increasing depth. ๆลองดูมันลึกแบบไหน How deep is it? เริ่มจากที่แองเกิลก่อน Starts from ankles? จากที่ไหนข้อตาตุ่มนี่ Ankles? เริ่มที่ตาตุ่ม Just ankles? ถ้ามันอยู่แค่ตาตุ่มก็ยืนในน้ำแล้วเห็นไหม Well, ankles, you're standing in water. แสดงยืนในน้ำเราก็สัมผัสน้ำแล้วเห็ You นไหม can feel the water. แม้เราเองจะอยู่แค่ตาตุ่มเราก็สัมผัสแล้ว Even if it's just the ankle, you can feel it. เพราะฉะนั้นเมื่อเราสัมผัสเรียบร้อยเรารู้แล้วเรายืนถูกที่แล้ว When you feel it, you know you're in the right place. พี่น้องนะให้เราถามตัวเอง
นะถ้าสมมุติเราเองกำลังยืนอยู่ที่ไหนทำอะไรก็แล้วแต่เราเองสัมผัสได้ในสิ่งที่เราทำหรือไม่ Ask yourself, wherever you're standing, whatever you're doing, do you feel it? หรือเราหลอกตัวเองว่าเรายืนในน้ำ Maybe you are trying to deceive yourself that you're standing แต่ in ความ water, จริงแล้วเรายืนบนบก but you're standing on land เพราะเราไม่ได้ร่วมพันธกิจอะไรสักอย่าง because you don't work with the ministry. เหตุเพราะว่าความคิดของเราสวนกระแสกับคนอื่นตลอดเวลา Because your thoughts are colliding with other people's. ถ้าสมมุติว่าจุดแรกเรายังเดินไม่ได้ยืนไม่ได้ If you can't stand in the first step, ก้าวต่อไปไม่ได้ you can't walk the next หลัง step. จากนั้นน่ะทูตสวรรค์ก็นำเอเซเคียลต่อ Then the angel led Ezekiel นำต่อไปที่ไหนอะเลื่อนลงไปที่เขา to the knees. เราไปถึงเขาเรียบร้อยแล้ว Okay, to the knees. เราอย่าลืมนะระยะเวลาระยะทางทั้งหมดเนี่ยน่ะ 1.5 กิโลเมตร And don't forget, the whole thing is 1.5 kilometers. เริ่มที่ข้อตาตุ่มก่อน Starts from พอหลัง ankles, จากตาตุ่มเสร็จเรียบร้อยแล้วไปที่เขา then to the knees, ลึกไปอีกหน่อยนึง a little deeper. ถ้าสมมติคนกลัวน้ำมันจะแจ้งนี่คนกลัวน้ You know, if you're afraid of water, I'm afraid of ำ water. ไม่ใช่เป็นโรคหมาบ้ากัดนะ I'm not just like afraid, senselessness. แต่เป็นโรคกลัวน้ I'm just afraid of the water. ำจู่ๆก็กลัวเฉย And I'm just afraid of it. ๆเพราะฉะนั้นเลยว่าน้ำไม่เป็นนะ And so I don't know how to swim. แล้วพอหลังจากที่ลงไปแค่เขา So, the knees, อย่าหยุด don't stop. อย่าหยุด Don't just stop there. เข่าแล้ว You're at the knees. Don't walk away. Yeah, tell yourself, เข่าแล้ว you're at the knees. เดินต่อ Walk forward. หลังจากนั้นมันขึ้นมาที่เอว And now you're at the waist. สูงขึ้นมาอีกแล้ว Wow, it's a little higher. You're getting a little เดิน comfortable. ลำบากแล้ว Starting to get it harder to แต่ walk. ถ้าสมมติเดินในน้ำถ้าน้ำมันไหลมันเชี่ยวอีกอะ Well, what if the water's flowing and it's ถาม crashing คน against ที่ you? ว่ายน้ำเป็นถ้าน้ำมันเชี่ยวอยู่ที่นี่เป็นยังไง If the water's here and it's flowing, มัน against เราใช่ไหม it's going against you. มันทำให้เราไม่มีประสบการณ์นะ ลำบากลำบาก It's hard. It's hard. ลำบาก It's hard. It's hard. ขึ้นมาขนาดนี้เลยน้ำมันก็พุ่งซ้ายพุ่งขวา If the water is flowing against you at the waist level, it's hard. เอาล่ะพอหลังจากนั้นเห็นแล้วยังมันขึ้นไปที่ไหน And หัว then the head, มิดแล้ว covering the whole body. พอไปถึงที่นั่นเนี่ยนะเราเองจะทำยังไงต่อไป What are you going to do จะ next? ยืนตายตรงนั้นเหรอ You're just going to stand there until you die? คำของพระเจ้าบอกว่า The word says, เมื่อไปถึงที่นั่นเราต้อง swim when you go there, you must swim. ต้องว่าย You must swim. ทำไมต้องว่ายอ่ะ Why must you swim? ตีนจะต้องไม่ติดพื้นอีกต่อ Well, ไป your feet will no longer touch ต้อง the ไม่ยึด ground. ที่ใดที่หนึ่งต่อ They ไป shouldn't stay in the จะ ground. ต้องไม่เกาะที่นั่นอีกต่อ They ไป shouldn't stay there. จะต้องไม่ดื้อรั้นที่จะเอาตรงนั้นเป็นจุดที่เราเองจะยืน แม่น้ำจะท่วมหัวอีกต่อไป Even if the water is flowing above your head, you shouldn't just stand there stubbornly. ฝึกว่าย แสดง Swim. ว่าพระเจ้ากำลังใช้เราในพันธกิจที่ยิ่งใหญ่ So that means God is using you in a great ministry. หลายคนถึงเข้าใจคำว่าชีวิตของมิชชันนารี And that's why a lot of people understand the lives of missionaries. เขาก็เริ่มว่ายแล้ว Because they're already swimming. ไปที่อื่น They go on other places. ต่างถิ่น Other ที่ places. ไม่เคยไป Places they've never been ที่ to. ไม่รู้จักมาก่อน Places they never ที่ know. ที่พูดไม่เป็น Places they don't know how to ที่ที่ speak. กินอาหารไม่ได้ The food they can't ที่ eat. ที่ไม่รู้จักใครสักคนญาติไม่มี Where they don't know anyone, they don't have any นั่น family แหละ there. ต้องว่าย They have to swim. ว่ายนี่ไม่มีที่เกาะที่กำนะ There's no place to นั่น stand คือจุด on. ของการรับใช้สูงสุดมาอยู่ที่นั่น And that is the highest place. เหมือนกับที่อับราฮัมออกไปเมืองไหนก็ไม่รู้ชื่อก็ไม่เคยรู้จักมาก่อน Like when Abraham went out and he didn't know where he was going. แผนที่อยู่ที่ไหนก็ไม่รู้ไม่เคยรู้ว่าอยู่ที่ไหน And he didn't know where it was on the map. ออกไปนั่นก็แก่มากแล้ว And he was already old. และคำสัญญาของพระเจ้าบอกว่ายังไงพระเจ้าจะให้เขาเป็น blessing เป็นพร And the promise of God was that he was going to be a blessing. ในขณะที่มองเห็นนะอยู่ข้างหน้าเนี่ยคืออะไร ไม่เห็นพรสักอย่าง But in front of him, he didn't see a blessing. แต่พระเจ้าก็บอกว่าไงว่ายไป And God said, swim. เดินก็แล้ว You're already walking. ถึงเขาก็แล้ว At the knees. ถึงเอวก็แล้ว At the waist. ท่วมหัวก็แล้ว Above your head. สุดท้ายอับราฮัมต้องว่าย Lastly, Abraham had to swim. เห็นเลยว่าไอ้ตรงจุดว่ายนี่ปัญหาเข้ามาเยอะเลย And a lot of problems. เพราะฉะนั้นเวลาเราไปว่ายอยู่กลางทะเลมันไม่มีที่ไหนมั่นคงเลยสักอ When ย่าง you're swimming out in the water, in the river, there's nowhere พ that's ระเจ้า stable. กำลังสอนฝ่ายวิญญาณเราว่ายังไง What is God teaching เพราะ us? นี่คืออะไร life progression Life progression. เพราะฉะนั้นเมื่อมันเป็น progression เนี่ยมันจะต้องก้าวหน้า When it's progression, you move forward. ถามตัวเองว่าเมื่อเรามาเชื่อพระเจ้าเนี่ยเราก้าวหน้าถึงขนาดไห When น you have believed in God to this moment, how far you เพราะว่า progressed? จำนวนปีเพิ่มก็ยังอยู่ที่ตาตุ่ม Maybe you're still at the ankles. เชื่อพระเจ้าก็ยังเห็นแค่ตาตุ่ม Maybe you're still at the ankles. แสดงว่ายืนอยู่ที่เดิม You're still in the same spot. ไม่ได้ก้าวไปไหนเลย You don't go คน forward. อื่นก็เดินลงไปแค่เขาแค่เอวขึ้นมาแล้ว And everyone is in the waist, in the knees. You're in the เพ ankles. ราะเราพอใจจะอยู่ตาตุ่ม Because you are sufficient เพราะ there. เราเองมั่นใจว่าสัมผัสน้ำของเราก็ยังมี And you're sure, I feel the เพราะ water. เราเองก็ยังมีความมั่นคงว่าเราเองก็จะได้อ่านคำพระเจ้า And I read the word of God. เรายังมานมัสการพระเจ้า I come to เรา worship. ยังใกล้ชิดพระเจ้า I'm close to แค่ God. ตาตุ่มก็พอแล้ว Ankle is enough. ถามจริงๆนะโปรเกรสไหม Are you progressing? ก้าวหน้าไหม Are you going ถ้าไม่ forward? ก้าวหน้า If not, วันนี้ถามตัวเองใหม่ ask yourself. ทำลง Be humble. สารภาพกับพระเจ้า Confess. ขอ
อพระเจ้าให้เราเริ่มต้นใหม่ Ask God to give you a new ลุ start. กขึ้นเดิน Start to walk. ทีละนิดทีละหน่อย Little by little. ระยะทางมัน 1.5 กิโลเมตร 1.5 kilometers. กว่ามันจะขึ้นไปอะไรมิดหัว Before it goes above your head, เอเซเคียลเดินทุกวัน Ezekiel walked every เดิน day. ตลอดเวลา Walk all the เดิน time. ไม่หยุด Non-stop. แม้ความกลัวจะอยู่ข้างหน้าแต่ละก้าวแต่ละก้าว Even if there was fear step by step, เขาไม่เคยหยุด he didn't stop เพื่อจะพิสูจน์ให้เราเห็น to show us. ชีวิตเมื่อจะเดินกับพระเจ้าจะต้องเสี่ยงแบบนี้ When you walk with God, you have to give a risk เพราะว่าจริง ๆ แล้วพระพรฝ่ายวิญญาณมาจากพระเจ้าผู้เดียว because the blessing comes from God alone. แล้วลงมาดู So let's see. อุปกรณ์1 2 3 4 4 อย่างนี้เราเองจะต้องฝึกไว้ The tools here, 1, 2, 3, 4. เมื่อเราเองกำลังลงสัมผัสน้ำที่แค่ข้อตาตุ่มของเรา When you're feeling the water just at the ankles, เราเองจะต้องฝึกเดินกับพระเจ้า you have to start to walk with ไม่ God. ได้ฝึกเดินกับพระเจ้าสำรวจดูชีวิตของเรา When you practice walking with God, you have to test your life. ระยะของแต่ละคนมันไม่เหมือนกัน Everyone has different ที่ distance. เราเองนี่นะน้ำแค่ข้อตาตุ่มของเราแต่ละคนไม่เหมือนกัน Everyone's ankle is different. บางคนอาจจะเดินสัก10 รอบนะ Maybe some people walk like 10 times. 10 รอบอะไรนั่นน่ะสระว่ายน้ำเนี่ย 10 laps in the pool. ก็ต้องเดิน You have to walk. ฝึกเดิน Start. ถ้าสมมติเดินเหนื่อยเราก็หยุด If you're tired, you stop. แต่เราเองอย่าอยู่กับที่ But you shouldn't stay still. หลังจากนั้นมีแรงเดินใหม่ And you have strength, go on. เพราะว่าเป้าหมายของเราคือต้องเดินลึกกว่านั้น Your destination is to go further. พอหลังจากนั้นเนี่ยนะเราเองถึงจะไปถึงเขา And you go to the พอไปถึง knees. เขาหน้าสัญลักษณ์ของเราคืออะไรคุกเข่าลง Symbolic of prayer. อธิษฐาน Pray. ขอพระเจ้า Ask the ไป Lord. ถึงเขาแล้ว And the knees. ขอพระเจ้า ที่จะให้เดินหน้าต่อไป Ask the Lord to help you to walk forward. เป้าหมายของเราไม่ได้จมอยู่ที่ไม่ได้ enjoy แค่อธิษฐานอย่างเดียว Your goal isn't just to enjoy prayer. เราเองจะต้องรู้จากจุดอธิษฐานของเราด้วย You must know about the root of prayer. ที่เราอาจจะเดินไป100 รอบแล้วก็ได้ Maybe 100 laps. เห็นไหมเราเองอาจจะอยู่ที่อาการอธิษฐานวนอยู่กับการอธิษฐานสัก100 รอบนะ And maybe you will circle in prayer 100 times. พอหลังจากนั้นลุกขึ้นมาใหม่ Get up เดิน again. หน้าต่อไป Walk forward. พอไปถึงจุดไหนจุดเวส At the ตรง waist. กลางพอดีเลย At the waist in the middle. นี่คือตรงกลาง This is the middle. จุดนี้คือจุดของการ purify And this is the center of นี่คือ purification. การชำระของพระเจ้า Purification, God's purification. Ask God to ช่ว purify งที่ you. เดินกับพระเจ้า As you walk with เดิน God. ในแม่น้ำกับพระเจ้า As you walk in water. เดินในพระคุณของพระ As เจ้า you walk in grace. เดินในแม่น้ำแห่งชีวิตที่พระเจ้าเองเป็นผู้ที่เติมเต็มให้กับเราวันต่อวัน As you walk in the river of life that God sustains for you. ขอการชำระจากพระเจ้า Ask for เพราะแน่ purification. นอนยิ่งเดินยิ่งความผิดพลาดเนาะ The more you walk, the more mistakes you make. ยิ่งเดินนี่แหละสิ่งที่เราเองจะยิ่งได้เห็นคือความเหน็ดเหนื่อยแล้วเราเองเมื่อเหน็ดเหนื่อยมันก็เหมือนประชากรอิสราเอล The more you walk, the more tired you are, and the more you are like the Israelites. แล้วเราเองก็จะเริ่มกลายเป็นคนที่เป็นตัวปัญหา You're going to be the problem. เอาละเมื่อไปถึงจุดนี้ขอพระเจ้าชำระเรา Ask the Lord to purify you. เดินต่อ Walk. ไปเดินต่อไปแบบไหนอะ How? เดินต่อจนกระทั่งวันในที่สุดเดินไปไหนไม่ได้ Well, walk until you can't walk no more. สำหรับเอเซเคียล For Ezekiel, เดินไปไหนไม่ได้แล้ว he couldn't walk anymore. จนกระทั่งไม่มีที่ตีนล่วงแล้ว There wasn't a place for his feet to sit ตัว on. เองไม่มีกำลัง No strength. และในที่สุดแล้วพระเจ้าก็นำเขากลับฟัง And then God brought him back. เห็นแล้วยังพระเจ้ารู้กำลังของเรา God knows our พระ strengths. เจ้านำเขากลับไปอยู่ที่ฝั่ง And God brought him back to the bay. เขาที่เขาเองได้รับประสบการณ์ตรงนั้นเพื่อมาบอกเราเรียบร้อย And แล้ว he gained experience to tell เรา us. ต้องขอบคุณพระเจ้าสำหรับเอเซเคี We ยล must thank God for ที่เขา Ezekiel. เองให้เราได้เห็นภาพขบวนการของชีวิตฝ่ายจิตวิญญาณ That we can see the picture of the Spirit. ว่ามันจะต้องมีความก้าวหน้าฝ่ายวิญญาณ That there has to be a progression. หากเราอยากจะก้าวหน้าฝ่ายวิญญาณ If you want to progress การดำเนิน spiritually, ชีวิตต้องอยู่ในคำของพระเจ้า you have to walk in the Word. การอธิษฐานต้องสม่ำเสมอ You have to pray. การอธิษฐานขอการชำระจากพระเจ้าต้องมีตลอดเว And ลา you must ask for purification in your และแม้ถึ prayer. งเวลาที่พระเจ้าเรียกในการทำพันธกิจของพระเจ้า And when God calls you to กระโด serve, ดลงไปป้ายได้แล้ว jump in there and swim. อย่ากินแรงคนอื่น Don't eat at other people's strength. เพราะคนอื่นเขาก็ต้องทำอย่างเดียวกันกับเรา Everyone else has to do the same thing. แล้วเราถึงจะรู้ว่าแม่น้ำแห่งชีวิตมันมีความหมายกับเรา And that's how you know the river of life is meaningful. แล้วเมื่อเราเข้าใจตรงนี้แล้ว And when you understand เรา this, ถึงจะทราบซึ่งว่าชีวิตของเราอยู่เพื่อใคร then you know who you live for แล้วเราอยู่ไปทำไม and why you live. เอาล่ะไอ้บทเรียนที่ให้พี่น้องไป For the lesson, พี่น้องลองดูคร่าวๆแล้วกัน let's look a little bit. เอาดูคร่าวๆลองดูแค่หัวข้อใหญ่ๆของมัน Let's look at the big สำหรับวิหารหลัง title. ใหม่ For the temple, นี่คือเป็นบทเขาเรียกว่าบทสรุปของเรา this is our conclusion. เพราะฉะนั้นเมื่อเขาอธิบายถึงยุคของอาณาจักรที่จะมาถึงของพันปี So when I'm talking about this millennium, การแบ่งเผ่าต่างๆที่เกิดขึ้น with the divisions of the tribes, นะพี่น้องกลับไปอ่านเอาเองนะมันมีพระคัมภีร์ของไม่ว่ากันดารวิถีไม่ว่าโยชูวาเราเห็นภาพของการ
อะไรแบ่งเผ่าโดยการจับฉลากของปุโรหิต And in Joshua, in the book there, then you can look at the division of the 12 อัน tribes. นี้สมัยก่อนเขาทำกันอย่างนั้น Back then they did it like พอหลั that. งจากนั้นมันก็พัฒนามาขึ้นมาเรื่อย And then it developed. ๆในสมัยของโซโลมอน In Solomon's ก็ time, เริ่มมีการปกครองแบ่งออกเป็น12กลุ่มด้วยกัน now it's into 12 districts. กว่าจะมาถึงในขณะเดียวกันเป็น12เผ่า And there are 12 เห็น tribes. หรือยังเนี่ยมันมีพัฒนาการของมัน There's progression. ขนาดว่ากว่าจะมาเป็นพระนิเวศของพระเจ้าหลังใหม่ พัฒนาการจากคนของพระเจ้า ก็ต้องเริ่มจากความเข้าใจที่เหมือนกัน Before there was a progression for the districts, they had to have a single understanding. ถ้าสมมติคนของพระเจ้าไม่ได้เข้าใจเหมือนกัน If they didn't have an understanding, ต่างคนต่างมีสายตาของตัวเอง And everyone- มองวิธีของตัวเอง and everyone had their way of perspective, ไม่มีทางงานนั้นจะสำเร็จ there's no way the work would get มัน done. จะขัดแย้งกันอยู่ตลอดเว It ลา would just conflict with each เราดู other. สิเมื่อพระเจ้าเองให้เขาเองได้เห็นเรียบร้อยแล้ว ในที่สุดแล้วสิ่งที่พระเจ้าเองกำลังชี้ชัดลงไปว่า อะไรคือของพระเจ้าก็ต้องเป็นของพระเจ้า And in the end, God was saying, well, what belongs to God belongs to God. เอาละพี่น้องลองดูนะถ้าสมมติการจัดรูปแบบนี้ในตัวหนังสือสีแดงของภาษาไทยที่อาจารย์แจงส่งให้ Well, in the Thai edition, they have some additional bolding in red. ในเรื่องของการแบ่งส่วนของพระเจ้าชัดเจนเนี่ยคือการจัดกระจายแบบนี้เป็นรูปแบบที่สร้างวินัย For the Lord's portion, this is a way to form discipline. เห็นไหมแบ่งเป็นเผ่านี่คือสร้างวินัย So this is how you form discipline. เมื่อก่อนหน้านั้นนะมันวิ่งวุ่นวายกันไปหมดเลยตีกันตายเลย Before that, there was just a lot of แต่เมื่อ chaos. แบ่งเป็นกลุ่มมีหัวหน้าเผ่ามีหัวหน้ากลุ่มมีคนดูแลที่นั่นที่นี่วินัยก็เกิดขึ้น When there's divisions with sections and people to lead, then there is discipline. กลุ่มเล็กสุดก็รายงานขึ้นไปกลุ่มใหญ่สุด The smallest group then informs the largest ห group, มายว่ากลุ่มใหญ่กลุ่มเล็กเข้าใจซึ่งกันและกันสื่อสารซึ่งกันและกัน and they understand each other, they communicate, โครงสร้างมีกฎเกณฑ์ที่จะต้อง follow and they also have a set of rules to follow. นั่นคือการฝึกวินัย That's how you have discipline. โบสถ์เราก็มีแบบนี้ Our church has เราก็ that. มีการฝึกวินัยแบบ We นี้ have to form a ลอง discipline. ดูสินะวินัยของโบสถ์เราสร้างขึ้นมาเพื่ออะไร Why do we have a discipline? เพื่อจะพิสูจน์ว่าเราเองนั่นน่ะใช้การได้ไหมเนี่ย To demonstrate if we can be used. ถ้าเราใช้การได้ If we can be used, เมื่อเรามาอยู่ร่วมกัน when we live together, เราถึงจะเป็นประโยชน์ then we can be แต่ beneficial. ถ้าสมมุติว่าเราเองใช้การไม่ได้ But if we cannot be used, ต่อให้วินัยสร้างขึ้นมา no matter if we have discipline, เราก็จะทำตามใจตัวเอง you're gonna do what you want, จริงป่ะ right? แต่ทุกวันนี้เราลองดูสิ These days, อาจารย์สมบูรณ์นะโอ้โหเทศนาเทศแล้วเทศอีกเหลือไว้เอาละภาคเช้าเทศนาพยายามที่จะเหลือให้มันอยู่ภาคบ่ายให้มาติดตามภาคบ่ายต่อไป Pastor someone preaches and preaches, and he doesn't finish in the morning, so he tries to finish in the afternoon so it can flow into each other. โอ้โหทั้งตื่นเต้นทั้งเล้าใจภาคเช้า And in the morning, we're so excited, we're เอ enthusiastic. ทั้งพูดเร็วทั้งพูดช้าทั้งพูดดังทั้งพูดเบา You know, he speaks loud and soft and fast and slow. เทคนิคอะไรก็แล้วแต่ You know, dynamic. พอหลังเด่นแน่ไม่ It's dynamic. พอหลังจากนั้นกินข้าวอิ่ม And after we're full at lunch, เหลือ5 คน 5 people are left. มีวินัยไหมเนี่ย Is that called discipline? วินัยฝ่ายวิญญาณไม่มีนะถ้าสมมติมันไม่ได้เริ่มที่เรา Is it spiritual discipline if it doesn't start with you? กลับไปดูภาพบนกระดาษ Look to the board. เรียบร้อยหมดเรียบร้อยแล้ว It's all มัน there. อธิบายเรียบร้อยแล้ว It's all there. ท่านกำลังยืนอยู่บนฝั่งไม่ได้ยืนลงเลยตาตุ่มยังไม่ถึงเลย You're standing on land. You're not even ankle deep. แล้วหวังจะไปว่ายน้ำได้ไง And how could you swim? พี่น้องเห็นภาพตัวเองหรือยังเนี่ย You see where you are? ทุกวันเนี่ยตีนแห้งสวยอะ These days, your feet, they're so dry. จะอารมณ์ทำงานอะไร โอ้โหต้องคิดแล้วคิดอีกเนี่ยจะเอาคนนี้เนี่ยนะเอาไปทำอะไรแต่ละอาทิตย์เพื่อจะแจ้งให้รู้ว่า ministry teamwork เนี่ยงานที่รับใช้ร่วมกัน โอ้เกรงใจ ผู้จัดทำเกรงใจคนที่จะเข้ามาร่วมงาน And when I'm setting up the list for the ministry teamwork, I have to think really hard. Well, I kind of feel reluctant to put this person in this position to do this thing. กลัวเขาไม่พอใจตำแหน่งนั้น I'm afraid they won't be satisfied in that position. โอ้บางคนไม่พอใจสักตำแหน่งอะ Some are never satisfied with anything. ไอ้ตำแหน่งนี้ก็ไม่ได้เพราะว่าป่วย I can't do that because I'm sick. ตำแหน่งนั้นก็ไม่ได้ I can't do that too. โอ้เพราะนั้นปวด It hurts. ทั้งป่วยทั้งปวด I'm sick and I hurt. แล้วจะไปทำอะไรนะ What are you gonna do? ไอ้พวกตีนขาวยืนอยู่บนฝั่งอะ Your feet are glistening because they're on the land. เพราะไม่เคยแตะลงไปในน้ำเลย They never get into the พระ water. ราชกิจของพระเจ้าขอโทษทีต้องเปียก Sorry, when you do the work of God, it has to get a little wet. ต้องเปียก Has to get a little wet.
ถึงจะสัมผัสงานรับใช้ได้ when you feel the work of God. นั่นคือคนที่ตามวินัยที่พระเจ้าวาง And that's someone who follows discipline. ส่วนของพระเจ้าทำให้เราละ And you know, God's done it for us. ส่วนของเราต้องตามพระองค์ For us, we have to follow God. วินัยพระองค์ตั้งให้ God set a discipline for us. ส่วนเรานะก็ต้องตามวินัยของพระเจ้า And we have to follow God's discipline. ในส่วนของเจ้านายลองดูข้อ 2 And so number 2 for the แล้ว prince. เจ้านายคือใครก็ไม่รู้เพราะฉะนั้นเนี่ยไอเอเซเคียลไม่ได้พูดชื่อของคนคนนี้ And we don't know who the prince is. Ezekiel doesn't say the name. เพราะฉะนั้นเจ้านายคนนี้จะเป็นผู้จัดเตรียมจัดสรร So this prince will แล้วก็ prepare. จะเป็นเครื่องบูชาเครื่องสักการะบูชาอะไรเยอะแยะมากมายพี่น้องเอาไปอ่านเอง พวกนี้คือรายละเอียดจุกจิก Whether it's the sacrifices or special occasions, it's just go read it. It's details. ไม่ว่าการจัดระเบียบในพระวิหารของพระเจ้า Whether it's in the เจ้า temple, นายคนนี้จะเป็นคนที่จัดการ the prince does all the เพ work. ราะฉะนั้นถ้าพระคัมภีร์พูดถึงคนนั้นแต่ไม่รู้ว่าเป็นใครบางคนก็บอกว่าอาจจะเป็น priest ปุโรหิต So the word said doesn't say a name, but some people might speculate, say, well, it's the priest. บางคนก็อาจจะเป็นในกลุ่มของเลวี Some say maybe it's จะ Levites. ใครก็แล้วแต่ No matter who it แต่ is, สำคัญคืออยู่ที่พระนิเวศของพระ what's เจ้า important is it is in the ที่ temple, พระวิหารของพระเจ้า in the temple of ทุกคน God. อยู่ที่นั่นนะเต็มใจทำ Everyone is there and they're ready to serve, ที่ทุกคนอยู่ที่นั่นที่พระวิหารพระเจ้าเนี่ยนะมีหน้าที่รับผิดชอบ and they have a responsibility, และทุกคนชื่นชมยินดี and they're rejoicing in แล้ว it. เราลองไปดูบนกระดานนะ If you look on เห็น the หรือ board, ยังทุกคนมีชีวิตชีวา everyone has vitality. เพราะทุกคนได้รับชีวิตแล้ว They gain life, เห็นแล้วว่าทุกคนเจริญเติบโต and they're growing. คนเติบโตนะทำได้ทุกหน้าที่พี่น้อง As you're growing, you can do ล้าง anything. ส้วมก็ได้ You could clean the ล้าง bathroom, ส้วมก็มีความสุข and you could be happy โอ้ doing โห it. อาซาร่าเมื่ออาทิตย์ที่แล้วมาแบ่งปันบอกว่าเพิ่งล้างส้วมมีความสุขก็เมื่ออาทิตย์ที่แล้ว And นี่แหละ this past Sunday, Sarah, she said, I just cleaned the bathroom. I'm so happy. I just cleaned the bathroom. พี่น้องถ้าตีนแตะน้ำนะพี่น้องจะมีความสุขทุกเรื่อง If your feet touch the water, you could be rejoicing in anything. และเห็นนี่นะท่านจะมีชีวิตชีวา And you will be refreshed. จะทำอะไรก็มีชีวิตชีวา You do everything with life. ไอ้สิ่งนั้นกำลังพิสูจน์ให้เห็นแล้ว And it's showing us, ไม่ว่าท่านจะทำอยู่แผนกไหนที่ในคริสตจักรของ no พระเจ้า matter what you do, เรา wherever, ดูสิ refresh you refresh. ทำเสร็จเรียบร้อยไม่บ่น You do, you don't complain. ทำเสร็จเรียบร้อยได้กำลังเสริม And you gain the มีความ encouragement. สุขที่ได้ท You gain peace. ำเพราะเห็นว่าชีวิตมีค่า Because your life is ค worth. นเห็นชีวิตตัวเองมีค่าเป็นอย่างนั้น And if you see life is worth, it's like that. Not just that. และเมื่อเราเองได้มีโอกาสได้มามีส่วนในพระวิหารของพระเจ้า When we have a chance to join in the church, ไม่แน่เราอาจจะเป็นเจ้านายคนนั้นก็ได้ maybe you are the prince. เราเองเป็นตัวที่มีความหวัง Maybe you are the piece of hope. เป็นตัวที่นำความหวัง Maybe you're the bringer of เพราะ hope. เราเองพบความหวัง Because you found เมื่อ hope. พบความหวังเรียบร้อยแล้วชีวิตของคนคนนั้นเลยมั่นคง And your life is stable. จะไม่ถามหาอะไรอีกที่มันทั้งสิ้นในโลก And you're not going to ask for stuff in the world, จริงหรือเปล่า right? จริงหรือเปล่า Maybe. พี่น้องวันนี้บทเรียนของเรามาถึงจุดคลายแม็กซ์ So we're reaching the climax of the อา lesson. ทิตย์หน้าเดี๋ยวเรามาต่อเรื่องของน้ำอะไรนั่นนะ river of life น้ำดำรงชีวิตต่อ So next week we're going to continue the lesson about the river of